โอเคครับก็เป็นอันนี้เป็นสัปดาห์แรกในบทแรกของวิชาอ่า CN 408สำหรับเซสชันนี้ก็วิชาชื่อจริงๆในสำนักทะเบียนมันจะขึ้นเป็นอะไร Special Topic เนาะ Special วิชาพิเศษแล้วเขาก็ไม่บอกชื่อเราเห็นชื่อมาว่ามันคือวิชาอะไรเรารู้มาโอเคแต่มันไม่ขึ้นชื่อชัดเจนเนาะ เออเป็นชื่อวิชาแล้วก็ท็อปิกอันนี้เป็นท็อปิกย่อยชื่อวิชาย่อยครับเพราะงั้นคือชื่อวิชาในใจผมของวิชาเนี้ยจริงๆคือวิชาชื่อ AI Engineer เดี๋ยวอธิบายว่ามันคืออะไรบ้างก็ในหัวข้อวันแรกที่จะพูดถึงก็คือก็ Introduction ไม่มีอะไรอยากให้รู้ว่าทำไมถึงอยากสอนวิชานี้ทำไมคิดว่าวิชานี้เป็นวิชาที่สำคัญแล้วก็จะมีลงเนื้อหาท้ายคาบพอตัวว่าโอเคสิ่งที่เรียกว่า LM หรือ AI ในปัจจุบันมันคืออะไรแบบพื้นฐานหลักๆ แล้วก็เว็บไซต์ผมแปะไว้ในทีมแล้วเข้าไปดูได้จริงๆก็อาจจะมีเว็บไซต์ผมแล้วแหละโอเคก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงโดยเฉพาะเด็กภาคปกติอาจจะไม่เคยเจอผมมาก่อนเลยเนาะไม่เคยเจอกันเลยก็เคยเจอมาก่อนไม่เคยนะไม่เคยเห็นผมเลยเนาะ2 ปีแล้วผมก็มาอยู่ปอทจะครบ2 ปียังไม่ครบ2 ปีก็ก็ก็เรียกผมว่านัดก็ได้ก็ อย่างนัดจริงก็จบคอมไซกับคอ g นิทีฟไซหรือพูดง่ายๆคือมันเป็นในเชิงจิตวิทยามาจากอเมริกาจบมาก็10 ปีได้แล้วครับจบปอตอตรีมา10 ปีได้แล้วเนาะแล้วก็พอปอเอกก็มาทำงานสาย AI เนี่ยแหละแต่ว่าตอนสมัยนั้น AI ที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบเหมือนสมัยนี้หรอกทำเป็นแบบคลาสสิคอล AI นิดนึงคือแบบทำพวกเกี่ยวกับการตัดสินใจโมเดลการตัดสินใจของคนแล้วก็อารมณ์ของคน Research Interest หลักๆเนี่ยจะชื่อฟิลที่ผมทำมาก่อนคือ affective computing คือเป็นเกี่ยวกับการโมเดลอารมณ์สีหน้าอะไรแบบนี้เวลาอธิบายคนอื่นจะบอกว่าสีหน้าทำนายอารมณ์ประมาณนั้นอืมประมาณนั้นครับนั่นคือฟิลแต่ว่างานที่ทำหลักๆจะไม่ได้แบบมองหน้าคนเป็นหลักจะพยายามทำแบบเอ้ยคนนี้ในสถานการณ์นี้จะรู้สึกยังไงแล้วถ้าเกิดเขารู้สึกอย่างนี้เขาจะทำยังไงต่อไป เป็นแบบคลาสสิกโมเดลแต่พอมาช่วงเนี่ยแหละช่วงที่อธิบายให้ฟังว่าพอช่วงที่ ChatGPT มาตั้งแต่กลับมาที่นี่ผมก็ย้ายมาทำพวกแบบ AI สมัยเนี้ยพวก generative AI ต่างๆแล้วก็เคยมีประสบการณ์ทางด้าน Human Computer Interaction บ้าง HCI ซึ่งก็จริงๆแล้วงานที่ทำคือพวก user study เนี่ยทำแบบ survey user study มาบ้างบางทีเวลาแนะนำตัวคนอื่นเขาอาจจะงงๆว่าผมทำอะไรมาบ้าง แต่ว่าสมัยนี้หลักๆก็คือทำพวก Gen AI โอเคก็นั่นรูปถ่ายผมเมื่อ19 ปีที่แล้วคอนเฟอเรนซ์แรกที่ไปกับตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นี่อยากให้ลองทายดูว่ารู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยไอ้หุ่นตัวเนี้ยเขาเขาโฆษณาอะไรเคยเห็นหุ่นตัวนี้ไหมโซเฟียแบบข้อดีของมันข้อดีแบบเอ้ยอะไรเป็นจุดเด่นเป็นอะไรเป็นจุดเด่นของโซเฟีย10 ปีที่แล้วนะลองคิดประมาณ10 ปีที่แล้ว นั่นก็คือส่วนหนึ่งกันแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำบอกว่าเขาเหมือนมนุษย์มากคือผิวผิวของหุ่นซึ่งนั่นคือโฆษณาของเขาเมื่อสมัย10 ปีที่แล้วทุกคนในตอนงานก็จะไปจิ้มหุ่นตัวนี้กันหมดเลยพยายามไปจิ้มว่าเฮ้ยมันนิ่มจริงหรือเปล่ามันเหมือนคนหรือเปล่าก็นั่นคือสิ่งที่โฆษณาสมัยก่อนโอเคก็ชอบเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็สั้นๆเกี่ยวกับผมนิดนึงแล้วกันก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทำงานมาจะ2 ปีแล้ว2 ปีเดือน11เนี่ยก็มาสอนยังไม่ค่อยได้สอนภาคปกติเท่าไหร่คือผมสอนแค่ตัวเนี้ยแหละ408409จริงๆก็คือวิชาเดียวกัน408 409แล้วแต่เทอมแล้วก็
ส่วนมากสอนที่เป็นพวกตัว101แล้วก็ไปสอนซอฟต์เอ็นมากกว่ายังไม่ค่อยได้เจอกัน สอนเนาะ อืม ใช่แต่ว่าไม่ได้สอนภาคปกติสอนไฟฟ้าครับ ใช่ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ โอเค โอเค ก็มาเริ่มเนื้อหากันเลยในครึ่งแรกจะแบ่งเป็นอย่างนี้ ครึ่งแรกผมจะเล่าเกริ่นให้ฟังก่อนว่า AI มันเป็นมาเป็นไงแล้วตอนเนี้ยตอน2025แล้วปลายปลายปี2025แล้วว่าจากแต่ก่อนมาถึงตอนนี้แล้วก็โชว์ส่วนมากก็โชว์ให้ดูว่าพวกมันติโมด e l เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ real world usage ว่าโดยเฉพาะในทาง dev software engineer เนี่ยไปถึงไหนแล้วก็จะเอาทอล์กที่ชื่อว่า Software in the Era of AI มาพูดให้ฟังทอล์กของคาปาตี้ว่าในอนาคตโปรแกรมจะเป็นยังไงเมื่อ AI เป็นแบบนี้ และนั่นคือครึ่งแรกในครึ่งหลังก็จะมาพูดเกริ่นว่าโอเคคลาสนี้จะเรียนเกี่ยวกับอะไร AI Engineer ที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไร LM Basic LM Landscape แล้วก็พูดว่าคลาสนี้มีเรียนอะไรบ้างมีงานยังไงบ้างให้เกรดยังไงโอเคหวังว่าจะไม่ตกใจพอเห็นเกรดโอเค แล้วก็ถ้ามีคำถามมีอะไรก็เอาชิวๆกันเราอยู่แค่นี้ ก่อนอื่นเลยคือ AI เนี่ยจริงๆมันมาได้ไม่นานเองแบบ1956คือจุดเริ่มต้นของการประชุมวิชาการครั้งแรก ที่เขามาตั้งคำเนี่ยว่า AI มาด้วยคนที่แบบตัวเทพสมัยนั้นนี่คือแบบตัวเทพสมัยนั้นเลย10 คนไม่ถึง10 คนในรูปนี้ อย่างตัวเทพหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อแต่อาจจะเคยได้ยินชื่อ ถ้าเกิดคุณเคยได้ยินคำว่าบิตข้อมูลอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเคยได้ยินของมาจากคอร์สชานอนเป็นเจ้าพ่อinformation theory เวลาคุณได้ยินคำว่า entropy bit อะไรแบบเนี้ยก็คือมาจากคนนี้อันนี้คือแบบตัวเทพสมัยนั้น ซึ่งสมัยนั้นก็คืออะไรคอมพิวเตอร์เพิ่งมาเนาะหลังสงครามโลกครั้งที่2อะไรแบบเนี้ยดีมากๆ แต่ว่าเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราสั่งงานคอมได้ แล้วเราคิดว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมหรือว่าเราเขียน instruction เนี่ยเหมือนที่ประโยคเนี้ยของจอห์นแมคดีถ้าเราสามารถคิดเขียนออกมาได้ชัดเจนว่าความฉลาดของคนคืออะไรเนี่ยถ้าเราสามารถเขียนมาได้ชัดเจนเราก็สามารถเอามา simulate ใน machine ได้ ซึ่งในตอนนั้นเขาบอกโอ้โหแน่นอนมาแน่นอน แต่นั่นก็คือสมัยนั้นก็แบบโอเค คือจุดเริ่มต้น artificial intelligence แต่ว่าใช้เวลาอีกประมาณ70 ปีมาถึงจุดนี้ แล้วก็ไม่ได้เชิงว่าเราโปรแกรมทุกอย่างลงไป เราให้โมเดลไปเรียนเอง แต่นั่นคือหัวใจหลักคือมันแค่70 ปีเมื่อเทียบกับฟิลแบบฟิสิกส์เนาะ biology chemistry มันแบบแค่แป๊บเดียว ในเวลาใกล้เคียงกันอีกอดีตสำคัญเลยคือตัว perceptron หรือตัว neural network ตัวแรก คือโพเซปตอนคือมี1 วงกลมเนี่ย1 วงกลมเหมือนเป็นแบบ1 โนดในเหมือนสมองของเรามีเซลล์สมองอะไรแบบนี้ก็คือหนึ่งเซลล์สมองที่เราสามารถเอามาใช้ทำนายอะไรบางอย่างได้คือไอ้เทคนิคที่อยู่เบื้องหลัง AI สมัยนี้มันก็มีมาค่อนข้างจะนานแล้วแหละแต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะเติบโตจากจุดเนี้ยจาก1 โนดลูกกลมๆอย่างนี้นะจำไว้ว่าตอนนี้มี1 โนดลูกกลมๆอาจจะมีเหมือนมี variable parameter อยู่3 ตัวตอนนี้มีแค่3 ตัวคิดดู W คือ parameter 1 โนด3 ตัวตอนนั้นทำอะไรมากไม่ค่อยได้ ในขณะเดียวกันในช่วงเวลาใกล้กัน จริงๆแล้วแชทบอทมันก็มีมานานมากนะแชทบอทอย่างพวก ChatGPT แต่โนชั่นของคำว่าแชทบอทเนี่ยมันก็มีมานานตั้งแต่เนี่ย1966แล้วเทคนิคที่เขาใช้คือพูดง่ายๆคือเหมือนใช้ if else ถ้าif else ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเห็นคำว่ามีคำว่า always เหมือนแบบถ้าประโยคมีคำว่า always ให้เปลี่ยนเหมือนประโยคว่าให้ตอบกลับไปอย่างเงี้ยเลยว่า can you think of a specific example ประมาณนั้น if หรือว่าถ้ามันประโยค content always หรือถ้าเกิดประโยค content คำว่า I am หรือ am อย่างเงี้ยให้เปลี่ยนประโยคให้กลายเป็นคำถามเงี้ยมี I am แล้วก็ตัด pattern มา can you explain what make you รู้สึกอย่างนั้นมันก็คือเหมือนแบบใช้ if else ธรรมดาแล้วสมัยก่อนมาคนไม่เคยเล่นคอมแบบพอเจอแชทบอทแบบเนี้ยคนก็แบบตกใจเขาบอกเฮ้ยมันฉลาดมันคุยได้ขอแค่ตอบได้ แต่ก็คือมันไม่ได้ฉลาดอะไรอย่างนั้นมันเป็นแค่ if else แต่ว่าเทคนิคเนี่ยมันก็ถูกใช้งานมานานมากนะแม้กระทั่งSiriสมัย10 ปีแล้วSiriเขาก็ยังใช้เทคนิคทำนองเนี้ยแบบ pattern matching ตอนที่ผมเรียนอยู่10 ปีแล้วก็ยังเป็นเทคนิคที่เรียนสำคัญแค่แบบมันอาจจะ sophisticate มากขึ้นว่าเราจะตัด pattern ยังไงคิด pattern ยังไงแต่คือพูดง่ายๆคือมันไม่สามารถตอบคำถามที่เราไม่ได้โค้ดลงไปได้มาถ้ามันไม่อยู่ใน if else มันก็โค้ดลงไปไม่ได้
แต่นั่นก็คือมันก็มีมานานแต่ว่ามันไม่ฉลาดหัวใจสำคัญ ทีนี้ผมจะjump ahead มาหน่อยเพราะว่านี้จะแบบเล่าคร่าวๆถ้าอยากฟังเต็มไปฟังของปีแล้วได้ผมจะเล่าแบบเต็มสตรีมกว่านี้กระโดดมาใน10 ปีที่แล้วละ13 ปีแล้ว ในยุคของ Deep Learning Era คือจากโหนดเดียวเมื่อกี้ที่ Perceptron มีแค่โหนดเดียวกลายเป็นล้านโหนดจากมีแค่ W1 2 3กลายเป็นล้านตัวประมาณนั้น โดยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นคือมีโมเดลที่ชื่อว่า AlexNet กับด้านขวามือคือเป็นสิ่งที่เรียกว่า ImageNet Challenge นี้คืออะไร Challenge นี้คือเราต้องการให้ AI โมเดลเรียนรู้จากรูปภาพที่เป็นล้านรูปเพื่อทำนายรูปประมาณ 1,000 แคตตา o r y เช่นทำนายว่านี่คือหมาพันธุ์อะไรรถอะไรแมวอะไรประมาณเนี้ยมี 1,000 ทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้โมเดลนี้เนี่ยมันมาแบบมาแรงแซงทางโค้งอย่างเห็นได้ชัดคือสีเหลืองเนี่ยมันบอกว่าอันนี้คือ error rate เนี่ย top 5 error ว่าแค่ 16%เท่านั้นเมื่อเทียบกับวิธีอื่นที่แบบคนใช้อะไรสมัยก่อนใช้พวก support vector machine ต่างๆ แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันดีขึ้นมากโดยที่คนไม่คาดคิดมาก่อนแล้วมันก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนว่าอ๋อนี่คือวิธีที่มันใช้ได้ดีจริง มันมี2ธีมหลักๆในสไลด์นี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงธีมแรกคือไอ้ ImageNet Challenge เนี่ยมันมีข้อมูลขนาดใหญ่ครั้งแรกพูดยังไงครั้งแรกๆเลยที่มีรูปถึงอย่างที่บอกเป็น1 ล้านรูปบวกๆเห็นนะซึ่งสมัยก่อนนั้นไม่เคยมีแบบข้อมูลใหญ่ขนาดนั้นแล้ววิธีนี้มันทำได้ดีกับข้อมูลที่เยอะอย่างที่2คือในรูปนี้มันมีเหมือนแบบ hidden message อยู่ในรูปของโมเดลเนี่ยนะเห็นไหมว่ามันเหมือนมีถูกตัดออกมันเหมือนแบบหายไปอยากลองเดามาว่าหายไปเพราะอะไรน่าจะเรายากอยู่ใกล้เคียงไม่เชิงว่าปิดทำงานแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างบนกับข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนกันแต่แทนเขาไม่ปิดทำงานเขาแบ่งส่วนการคำนวณไปใส่ GPU 2 ตัวก็คือแบ่งครึ่งหนึ่งไปใส่ GPU ตัวหนึ่งแบ่งอีกครึ่งหนึ่งไปใส่ GPU ตัวหนึ่งเขาเลยโชว์แค่ครึ่งเดียวเพราะข้างบนมันเหมือนกันแต่สิ่งสำคัญคือมันเป็นโมเดลแรกๆไม่ใช่แรกที่สุดแต่ว่ามันมีก่อนหน้านี้1 ปีที่แสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้ GPU ซึ่งตอนนั้นเอาเวลาเล่นเกมอย่างเดียวเอามาเทรน AI ได้สำเร็จและนั่นคือเป็นธีมที่อยู่ภายใต้ของการมาถึง AI ตอนนี้คือ Compute GPU กับ Data จำนวนมากแล้วก็คือเป็นจุดเปลี่ยนของ Deep Learning Era และหลังจากนั้นคือคนที่แบบใช้ Deep Learning กันมาตลอดถึงแม้กระทั่งว่าตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่า Deep Learning จะมาแต่ว่าก็แบบโอเคคนหลายคนก็เห็นว่ามันพูฟได้จริงแล้วก็ใช้ในหลายทางจนกระทั่งในปี2017จากตอนนี้แค่แบบ architecture ประมาณนี้คือนี่คือสิ่งที่เหมือนสถาปัตยกรรมของโมเดลลักษณะของโมเดลที่สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนทุกอย่างสำหรับ AI ตอนนี้คือโมเดลที่มาจากเปเปอร์เนี่ยที่ชื่อว่า attention is all you need โอเคใช่ไหมถ้าพูดดีมากถ้าเคยอ่านคือผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดหรอกวิชานี้แต่สิ่งที่อยากไฮไลท์คือปีใช่ไหมมันเพิ่งมาไม่นานเองมั้ยกี่ปีเอง8 ปีใช่ไหมแค่8 ปีจากตอนที่เปเปอร์นี้มาเปเปอร์นี้มาจาก Google เนี่ยลองดูชื่อได้ Google Brain สมัยนี้ไม่มี Google Brain แล้วกลาย Google Brain Google Research กลายเป็น Google DeepMind หมดแล้วก็คือนี่คือสถาปัตยกรรมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาลงลึกนิดหนึ่งแต่ว่าอาทิตย์นี้เอาเวลาก่อนอาทิตย์หน้าจะมาบอกว่า Transformer เนี่ยมันทำนานยังไงบ้างแต่จะไม่ลึกมากวิชานี้จะไม่ลงแบบไม่ได้ไปทูนโมเดลพูดให้ฟังทีแต่นั่นคือสิ่งสำคัญคือมันแค่8 ปีเท่านั้นที่มาทีนี้ในช่วงพอมาปุ๊บเนี่ยคนก็เอาโมเดลนี้มาต่อยอดเลยมาต่อยอดว่าโอเคมี transformer แล้วก็เอามาต่อมาคือมันตอนที่ออกมา transformer เขาเอามาทำทางด้านการแปลภาษาเป็นการแบบแปลภาษาแล้วคนก็เอามาต่อยอดแทนที่จะจบที่แปลภาษาเราก็สเกลให้โมเดลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆธีมที่สำคัญอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือโมเดลใหญ่ขึ้นกับ Data ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งอันนี้คือในปี2022ต้นปีกลางปีของงานของรีเสิร์ชของประมาณต้นปีนิดๆเดือน4งานของ Google ชื่อปาล์มโมเดลชื่อปาล์มก็แบบเนี่ยโมเดลตัวเดียวนะเราทำงานได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดเคยเรียน Machine Learning มาก่อนไหมเคยเรียน Deep Learning หรืออะไรมาก่อนไหมเออถ้าเรียนมันคือวิชาของที่สูงแล้วก็ตาอ่าอ่าเรียนแต่ที่สอน
วิธีเรียนโมเดลเฉยๆมันก็จะเข้าไปแค่แบบคอนโวอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นเหมือนกันไหม โอเค แต่หลักๆเลยนะถ้าเคยมีอ่าเคยเทรนมาบ้างก็จะรู้ว่าเราเทรนมาแค่ทำงานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมเทรนมาทำนายหมาแมวอะไรแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าสมัยนั้นเขาให้เทรนเลยทำนายสัญญาณต่างๆ แต่เนี่ยโมเดลพอมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆธีมหนึ่งที่ emerge คือโมเดลเดียวทำได้หลายอย่างเลยเนี่ยผมชอบแอนิเมชันของ Google นี้มันทำแบบเนี่ยตอบคำถามคำนวณ summary translation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทำได้หมด และนั่นคือเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนพอเราสเกลโมเดลใหญ่ขึ้น Data ใหญ่ขึ้น โมเดลทำงานได้มากขึ้นจนกระทั่งมีการสเกลบวกอย่างอื่น จนกระทั่งมาปี 2022 เนี่ย ปีเดียวกันท้ายปี 2022 ใช่ไหม ChatGPT ออกมาสิ้นปีวันที่ 30 ซึ่งก็คือพูดง่ายๆคือเป็นจุดเปลี่ยนทุกอย่างเนาะ ChatGPT ซึ่งยังออกมาไม่ถึงกี่ปียังไม่ถึง3 ปีเลย ในช่วงเวลาไม่ถึง3 ปี โลกแทบจะเปลี่ยนไปรับหน้าจากหลังนั้นแป๊บเดียวใช่ไหมคิดดูว่าจากตอนนั้นตอนแรกๆอย่างเงี้ยตอนปี 1ไม่มีแชทให้ถามเขียนโปรแกรมเนาะตอนเนี้ยก็คิดว่าคงได้ถามบ่อยๆมาเขียนโค้ดกับ AI มาไม่แบบเวลาทำโคดดิ้งก็แบบใช้ร่วมกับ AI เนอะเทียบแบบตอนปีอ่ายังตอบไม่ได้ ไทยไม่ได้ที่คือแบบเป็นคนอะไรบ้างแบบโค้ดก็จะแบบใช่ตอนนี้ถามนิดนึงมันจะแบบ ใครมาครบใช่ก็แป๊บเดียวเปลี่ยนไปเร็วนะคือที่อยากไฮไลท์ไว้แล้วเดี๋ยวในคาบหน้าจะมาพูดว่ามันมีเบื้องหลังยังไงบ้างคาบนี้ไฮไลท์เรื่องเวลาซึ่งถ้าดูจากโปรเกรสอันนี้อาจจะอ่านยากนิดนึงอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเบนช์มาร์คคือการทดสอบ AI แล้วก็มีหลายสีอย่างนี้ผมลืมไซส์ว่าของมาจากเจสันเวย์ไม่แน่ใจว่าไฟดูยากไหมมีอย่างแบบอันเนี้ยสมัยก่อนใช้เยอะ MMLU คือข้อสอบระดับมัธยม มหาลัยเกี่ยวกับทุกเรื่องเลยสเต็มไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะไบโอเรื่องทางแม้กระทั่ง psychology economic ก็มีถามนี้ประมาณ59ถ้าผมจำไม่ผิด50กว่าแล้วก็จะเห็นว่าคะแนนสมัยก่อนเนี่ยปี2000อย่างเงี้ย2020คะแนนอยู่ที่50%แต่แป๊บเดียว2024ก็คือแม็กแล้วอ่ะ90%แล้วคน90บวกแล้วคนก็แบบเลิกใช้แล้วเพราะว่ามันแบบมันเต็มแล้วเพราะว่าไอ้ที่เหลือที่มันทำไม่ได้คือข้อสอบมันผิด หรือว่าหรือว่าอย่างแบบอย่างเงี้ยเกรดสคูลก็คือสมัยก่อนใช่ไหม2021 AI มันยังบวกเลขบวกลบคูณหารเลขไม่ได้อ่ะมันก็เลยเอาแบบเกรดสคูลคือระดับประถมเขาก็โอเคจนกระทั่งแบบแป๊บเดียว2022 2023เนี่ยคำนวณเลขระดับประถมอ่ะมันก็แบบเต็มคะแนนแล้ว จนกระทั่งมาตอนนี้นะ ตอนนี้เขาใช้ตัวนี้กันเยอะสุดที่ยังรีพอร์ตกันอยู่บ้าง คือ graduate level คืออะไรปอเอกข้อสอบระดับปอเอกที่เป็นวิชาแบบฟิสิกส์เคมีชีวะใช่ปอเอกเลยข้อสอบระดับปอเอก graduate level แปลว่าปอเอกแล้วข้อสอบจะชื่ออย่างเงี้ย GPQA แล้วก็มี GPQA Diamond ซึ่งแป๊บเดียวก็ตอนนี้ก็คืออันนี้แอบเก่าแล้ว ตอนนี้ก็แบบ90บวกแล้วแทบจะเต็มแล้ว แล้วก็มีแบบอันอื่นบ้างมีแบบซอฟต์แวร์เอนจิเนียริงทาร์กที่เป็นแบบให้เอากิจให้โมเดลมาโซกิจหับอิชูก็อย่างอันนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่อันนี้อยู่ที่ประมาณ70บวกยังไม่เต็ม70บวกแล้วก็มีล่าสุดต้นปีนี้เลยมีข้อสอบที่ชื่อว่า Humanity Last Exam เออข้อสอบสุดท้ายของโลกของมนุษยชาติพูดง่ายๆครับแปลเป็นไทยข้อสอบสุดท้ายของมนุษยชาติเขาตั้งชื่อแบบคลิกเบ็ดนิดนึงแต่คือมันก็ยากมากเขาเอาแบบเอ็กเปิดมารวมกัน แล้วก็มาตั้งคำถามของ Scale AI เป็นคนทำไว้เขาเมตาซื้อไปเรียบร้อยโอเคสไลด์อาจจะสีดูยากนิดนึงแต่ก็นั่นแหละตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ40กว่าก็ยังไม่ saturate แต่มันเพิ่งต้นปีนี้เพิ่งออกมาไม่นาน Humanity Last Exam ก็สรุปง่ายๆ สิ่งที่อยากจะไฮไลท์นิดนึงคือไม่อยากจะพูดเรื่องแบบประวัตินาน คือหลัง language model เนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากตั้งแต่2019ที่แบบเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ คิดเลขไม่ได้ คิดไม่เป็นเลย จนมาทั้งตอนเนี้ย2025แล้วเนี่ย เดือน8 2025มันเขียนแอสเซทได้ทุกเรื่อง มันคิดเลข
เขียนโปรแกรมได้ระดับแบบท็อปของฮิวแมนพูดง่ายๆฮิวแมนเอ็กเปิดในเวลาที่แบบคิดดู5-6 ปีหรือว่าแค่3 ปีถ้ามองกับ ChatGPT แป๊บเดียว ก็แสดงว่า AI มันก็พัฒนาไปเร็วแล้วหลายๆอย่างก็ต้องมาคิดกันว่าเราจะใช้งานกับมันยังไงใช่ไหมหรือคืออย่างล่าสุดผมอยากไฮไลท์อย่างเงี้ย IMO เพิ่งออกมาเดือนที่แล้ว ใช่เล่นโอลิมปิกดีฮะที่รู้ ก็2 เจ้าเขาก็ได้เหรียญทองของทั้ง DeepMind และของ OpenAI ได้เหรียญทองซึ่งโคตรยากอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดใครเคยผ่านสวนอะไรแบบนี้มาจะรู้จักไม่เคยนะแต่นั่นแหละผมแบบสวนเลขผมก็ไม่ผ่านแล้วรอบแรกเลยมันก็โทษแต่แบบนี้คือแบบ AI มันไปถึงได้แบบเหรียญทองแล้วคือมันยากตรงไหน มันไม่เหมือนกับพวกเบนมาร์เมื่อกี้เกรดสกูลมันแค่แบบพิมพ์ตอบเด็กอันนี้ต้องเขียนพูฟใช่ต้องเขียนพูฟแล้วมีคนมาตรวจ ด้านขวามือคือเป็นทวีตจาก DeepMind Team เป็นสิ่งที่ผมอยากไฮไลท์นิดนึงคือที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ยเขาทำ did a YOLO run YOLO run เคยได้ยินคำว่า YOLO มาเดี๋ยวนี้ you only live once ไม่ค่อยเคยใช้เลยเนาะเป็นเหมือนแบบเราแบบอธิบายยากนี่คือเหมือนแบบเรามีโอกาสครั้งเดียวเราต้องทำให้สำเร็จอ่ะเขาก็แบบโยโร่เลยแบบเรามีเขาก็แบบก่อนที่จะทำแล้วก็แบบทำแล้วก็ได้เหรียญทองอย่างเงี้ยเทรนเสร็จใน2 วันก่อน IMO แล้วก็ได้คือที่ผมอยากไฮไลท์นิดนึงคือ เราไม่ได้นี่คือแบบเหมือน cutting edge จริงๆอ่ะแล้วเราเห็นแล้วว่าตอนนี้คือยังไงแล้วใน lab เองใน DeepMind เองเขาก็เห็นพร้อมๆกับเรา ว่าความสามารถของก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนว่าเห็นประมาณนี้ของ OpenAI ก็เหมือนกันเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ยังไม่ปล่อยออกมาเขาแบบแต่ว่าเราก็มาถึงจุดที่โมเดลมันสามารถมาแบบแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ได้สำเร็จ หรือถัดไปที่จะออกมาในพรุ่งนี้กลางคืนแน่นอนเขาข่าวลือเยอะมากคือ GPT-5 GPT-5 ยังไม่ออก4ใส่ 4O 4.1ซึ่งก็บอกว่าจะออกมาในพรุ่งนี้จะเป็นข่าวใหญ่มากๆก็รอดูกันได้แต่ว่าข่าวลือเยอะมากแบบมันเก่งมากๆจะเก่งขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันในคืนพรุ่งนี้ครับคืนพรุ่งนี้ใช่คืนพรุ่งนี้นะและในคาบหน้าผมจะมาพูดให้ฟังเต็มสโคปอีกทีใช่คือเขาปล่อยมาให้คนเทสแล้วแต่ว่าเขายังไม่ให้ใช้นี่เดี๋ยวผมกดเข้าไปเดี๋ยวว่าเนี่ยมันสามารถพร้อมแค่ครั้งเดียวมันเขียน Minecraft ได้เลยทั้งพร้อมหนึ่ง ก็มีคนแบบลองเล่นให้ดูว่าใน1 พร้อมเดี๋ยวพูดเรื่องลีกให้ฟังอีกทีว่าเขาลีกยังไง เดี๋ยวพูดพร้อมว่าเกม แล้วมันก็เขียนได้เลยอันเดียวเขามี แต่ว่าเดี๋ยวรอดูจริงเนี่ยวันช็อตแปลว่าเขียนครั้งเดียวattempt ครั้งเดียว ว่าได้ประมาณนี้เลยนะ เขียนให้สร้างเกมโอเคแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะดีจริงขนาดไหนพรุ่งนี้ GPT-5 โอเค นั่นคือคร่าวๆว่าจากภาษาที่แบบกากๆจนมาถึงช่วยเขียนโปรแกรมได้ขนาดนี้ ถัดไปผมจะโชว์ฝั่งที่เป็นมัลติโมดอลมั่งจะได้แบบเทคมันน่าเบื่อ เทคมันไม่ค่อยว้าว เรามาดูฝั่งมัลติโมดอลบ้างว่ามีอะไรบ้างโอเคเริ่มมาจาก Image ใช่ไหม Image รูปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายเจ้ามากเลยหลายเจ้า รูปนี้ผมเก่าแล้วผมสไลด์นี้ผมไม่ต้องอัปเดตแล้ว เพราะว่ามันคงจะแยกออกไม่ได้แล้ว ผมจะชอบถามตลอดเวลาโชว์สไลด์นี้นี่คือรูปจาก Midjourney V1 ถึง V6 ของ Midjourney ตอนนี้ V7 แล้วบ้างจะชอบถามว่า V1 เนี่ยปีไหน รู้ไหม มีเจนที่ร้านได้ยินเขาแบบมีเจนนี่ ใช่ใช่ ไม่เกิน2 ปีประมาณ2 ปี ใช่ใช่ใช่ประมาณรูปแรกอยู่ที่ปี2022เองใช่ มันจะแบบวิธีดูมันจะเป็น ใช่ใช่ใช่ ขึ้นมา ไม่มีก็ใช้หายไปหมดแล้ว มันแบบใส่รูปมันก็เป็นเจนเป็นวิดีโอแล้วมันคือรูปมันแบบง่ายไปแล้ว ใช่ใช่ใช่รูปมันง่ายไปแล้วนี่คือที่ผมอยากเมนชั่นเลย ดีมากเป็นชั่นให้ผมแทนว่า สมัยก่อนคนยังบอกว่ามือไม่ดีสมัยนี้เหรอมันดูไม่ออกแหละใช่ เพราะว่านี่คือ2022แล้วมาเนี่ย V6 ประมาณ2024
แบบเดียวผมไม่ต้องอัปเดตแล้วเพราะตอนเนี้ยอิมเมจมันเก่าแล้วมีหลายเจ้ามากเราก็สคิปไป แล้วก็มีพวกเรียลไทม์ที่เป็นโมเดลสามารถพูดตอบโต้เราได้ทันทีไม่รู้ผมจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองกดคลิกดู เพราะว่าผมเดโมไปครั้งหนึ่งผมเดโมไม่ได้เพราะว่าผมเปิดกล้องไว้อยู่ด้วย ผมจะเดโมที่เป็นกล้องไม่ได้ ขอเดโมที่เป็นเสียงเดียวสวัสดีครับเจมินาย สวัสดีครับ โอเค ชื่ออะไรครับ ผมเจมินายค่ะ ช่วยเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้ฟังหน่อย ได้ครับ กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าใหญ่ มีกระต่ายตัวหนึ่ง ชอบท้าแข่งวิ่งกับสัตว์ตัวอื่น มันวิ่งเร็วมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง มันท้าแข่งกับโอเค ก็ก็ใช่ มันก็เสียงภาษาไทยค่อนข้างโอเคเจมินายแล้วก็ค่อนข้างจะเรียลไทม์เดี๋ยวเราได้พูดกันที จริงๆมันแบบเห็นกล้องแบบเรียลไทม์ก็ได้ แต่ว่าผมเปิดกล้องอย่างนี้อยู่เลยแบบโชว์กล้องไม่ได้ ก็แบบสามารถแชร์สกรีนได้เอ๊ะเดี๋ยวลองแชร์สกรีนใหม่เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าแชร์สกรีนได้ไหมผมขอลองก่อนนะทับว่ะทับผมแทบไม่ได้โอเคโอเคก็คือเรียลไทม์อย่างเดียวพอโชว์ไว้ก่อน ลองไปเล่นได้เล่นฟรีบน Google AI Studio ถัดไปมิวสิกก็มีไม่กี่เจ้าตอนนี้ แต่ว่าก็อยากโชว์ให้ดูเพิ่งออกมาเองวันนี้ Eleven Lab เพิ่งออกมิวสิกมาวันนี้เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูของ Eleven อันนี้คือเพิ่งออกมาเลยนะวันนี้ของ Eleven Lab ตอนนี้ก็หลักๆ มีประมาณเนี่ย Suno Audio Eleven Lab Google ก็มีแต่มันไม่มีเสียงตัวไม่ We are drifting through the echoes of our youth, floating in the spaces where the cosmos move. โอเคนั่นคือของ Eleven Lab เพิ่งออกมาวันนี้ผมก็ยังไม่แต่ว่าผมมีของ Suno ที่เป็นภาษาไทยที่อยากจะโชว์สั้นๆ ที่ผมทำไปแล้วเดี๋ยวผมดูก่อน Library หาก่อนจะได้รู้ว่ามันร้องภาษาไทยได้ดีประมาณไหน โอเค อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด คงในใจไม่มี เอามา เธอที่แบบมา ถ้า กับ ดู เรื่องผ่านมาวันนั้นไม่เคยเหนื่อยเธอยังพันในหัวใจก่อนรักเราวันเพลงยิ่งนึกเบื่อดังดาว เสียงภาษาไทยอาจจะยังไม่ดีขนาดนั้น ทิ้งตอนนั้นยังจำได้ดีหัวใจพุ่นชนยอมวางความรักวันฝันที่กลืนไว้รักคือเสียงที่ในปี2000ทั้งต้น ครับ เราพร้อมได้เต็มที่เลย ถ้าเกิดไม่ใส่เนื้อมันจะไปคิดเนื้อให้ ก็จะได้เนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีวิธีที่ผมทำก็คือผมจะเอาให้โมเดลอีกตัวเจนเนื้อก่อน แล้วก็เอาไปใส่แล้วก็พร้อมบอกว่าอยากให้เป็นแนวป๊อป เป็นแนวไทยผู้หญิงร้องผู้ชายร้องได้หมดเลย ลองไปลองเล่นได้อย่างถ้าไปแต่ว่าเวลาเจนเนี่ยต้องบอกมันด้วยอย่างนี้นะต้องมีคำว่า word ผมไม่ค่อยใส่หมดต้นตีมกันแบบคอรัสอะไรแบบเนี้ยบิชมันก็จะไอ้นี่ให้ใช่ แต่ว่าไม่จำเป็นแบบไปลองพร้อมดูได้ มีค่อนข้างมีจำกัดอยู่แต่ว่าก็ใช้ได้เรื่อยๆถ้าอยากทดสอบ ใช้ได้เรื่อยๆมี2เจ้าแต่ผมว่าซูโน่น่าจะดีสุดแล้วตอนนี้ โอเค2-3เจ้าตอนนี้หรือเว้นแลบผมยังไม่ได้ลองเล่นเท่าไหร่เพิ่งออกวิดีโอเจนสมัยก่อนเอาโชว์สมัยก่อน สมัยก่อน มันก็จะเป็นตลกแบบนี้มั้ยนี่ก็ไม่ได้สมัยก่อนมากอะเนี่ยแบบนาวนี่คือต้นปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว ก็แบบจากที่แบบดูไม่รู้เรื่อง2-3 ปีแล้วจนแบบอดัมสมิธคนคอยใช้ทดสอบย้อนเพราะว่าแบบเกตตี้มันยากอะจนแบบมาเป็นรูปเป็นร่าง ในเวลา2 ปีมาหรือว่าอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบโชว์ตลอดเลยมันตลกดี Can a robot write a symphony? เคยดูเรื่องนี้มาไอโรบอทใช่โอ้ผมกดผิด Welcome to Anonic. Welcome to an. โอเคเอาอันนี้ก่อนค่อยๆโชว์ก่อนที่จะไปโชว์ของ Google แต่อันนี้ไม่ใช่เสียงโอเคนะร้อนโอเคโอ้ทำไมมันวะ
เราเปิดโอเคได้แล้วโอเคขอโทษทีครับ Can a robot write a symphony? Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you? นี่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าปลายปีนะยังรู้ไม่ได้เลย แล้วจนมาถึงในปัจจุบันมาของ Welcome Google to a Veo non-existent car Veo show. Let's see some opinions. Veo 3 I mean, man, the acceleration is crazy. You look far, step on the pedal, and you are there. I feel safe with him in an SUV, and it seems to be like the right type of car for him. I think the range is only going to get better. Sorry. ซึ่งแทบมันก็ยังพอดูออกได้บ้างว่ามันแบบมันเฟกอ่ะแต่ว่ามันก็คือโคตรเนียน We don't want to drive gas cars anymore. Yeah, no more gas cars. You can see I'm kind of a misfit here, but don't tell anyone. I've just bought an electric car. I think it's really great for families and for little ห babies. รือว่าแบบอันนี้คือแบบเรียลลิสติก Welcome to a non. มีแบบ Recent studies have revealed that microplastics are being found in human ชอบ testicles, นี้มาก raising concerns You can never about the trust these potential impact studies. on male reproductive health. คิฟฟี่นิดนึงเดี๋ยวมีคิฟฟี่ Who's hungry? มันแบบ That's it. ใช่ไหม Keep going. Well, you're so lucky he's naturally buoyant and you don't have to watch him. Is it Bob? No, he doesn't need sunscreen or anything. He just gets softer as he warms up. ก็นั่นคือ Recent Veo เน studies อะ have revealed แล้วก็มาถึงวันนี้นี่คือเพิ่งออกมาเลยเมื่อคืนนี้ Genie 3 เป็นโมเดลที่เหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนเกม แล้วเราแบบมันออโต้เจนให้ลองดูจากอันเนี้ยเปิดให้ดู What you're seeing are not games or videos, แต่มันไม่ใช่ they're เกม worlds. Each one of these is an interactive environment generated by Genie 3, a new frontier for world models. With Genie 3, you can use natural language to generate a variety of worlds แล้วเราสา and มารถ explore them ควบคุม interactively, ได้ซ้ายขวา all with a single text prompt. แค่พร้อมเดียว แต่อันนี้ยังไม่ออกมาให้ใช้นะเอาแบบ Let's see what it's like to spend some time in a world. Genie 3 has real-time interactivity, meaning that the environment reacts to your movements and actions. You're not walking through a pre-built simulation. Everything you see here is being generated live as you explore it. ใช่ And Genie 3 has world memory. That's why environments like this one stay consistent. World memory even carries over into your actions. ผมเขาไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนั้นแต่เขาบอก For ว่ามัน example, จำได้ when I'm painting on this wall, ซ้ายขวา my actions persist. จำได้ I can look away and generate other parts of the world. But when I look back, the actions I took are still there. And Genie 3 enables promptable events, so you can add new events into your world on the fly. Something like another person or transportation. Or even something totally unexpected. ไม่ค่อยเรียลลิสติกขนาดนั้นแต่ว่าเรียลไทม์ You can use Genie to explore real-world physics and movement, and all kinds of unique environments. You can generate worlds with distinct geographies, historical settings, fictional environments, and even other characters. We're excited to see how Genie 3 can be used for next-generation gaming and entertainment. ซึ่งก็ยังไม่ออกมาให้ใช้เขากังวลเรื่องเซฟตี้เพราะคุณก็คิดได้ว่าถ้าเอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรเนี่ยเขาก็ยังโชว์เฉยๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยว GP5 ออกมาพรุ่งนี้เดี๋ยวข่าวกบหมดรีบมากบข่าวใช่เขาก็เลยโชว์มาวันนี้
ช่ใช่ เทียบกันดีเลย ใช่ เพราะว่าข่าวลือมาแล้วว่า GP5 จะเจนวิดีโอได้เหมือนกัน เขาก็เลยต้องแบบ ใช่ใช่ใช่โอเค แต่นั้นคือเพิ่งออกมาเลยวันนี้ ผมก็เอามาโชว์ให้ดู มาของ Multi Model หรืออันนี้ขอข้ามแล้วกัน Two Use อันนี้ Two Use เดี๋ยวพอพูดถึง Agentic ก็โชว์ให้ดูอีกที โอเค เวลาไหมครับ ถัดไปคือ Real World แล้วใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้ว เราจะบอกว่าเราเป็นเดฟเนาะสุดท้ายเราเรียนคอมมา ในโลกของการใช้งานพวกนี้มันมี usage ยังไงบ้าง แล้วสเตตัสของ AI มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดราม่าผมชอบดราม่าพยายามนิดนึงอันแรกสุดเลยใช่ไหม GPT เนี่ยมันเติบโตเร็วมากๆอ่ะแค่แบบแป๊บเดียวออกมาอย่างเงี้ยมันมีสถิติอยู่ ใช้เวลาแค่60 วัน มีคนใช้ถึง100 ล้านคนสเกลแบบแป๊บเดียวเมื่อเทียบกับ Facebook เมื่อเทียบกับของอื่น ChatGPT ใช้เวลาแค่60 วัน คนใช้เป็นร้อยล้านคน user ใช่ไหมและมันไม่โตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะนี่คือ weekly active user จากตอนนั้นประมาณ100 ล้านเนี่ย100 ล้านคนตอนเนี้ยอันนี้แอบเก่าแล้วรีพอร์ตล่าสุดคือ700 ล้าน active user แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ถึง700 ล้านแล้ว ทุกคนใช้เราใช้ประเทศไทยไม่ว่าจะที่ไหน700 ล้านคน user ก็คือมัน fastest rate adoption ของ New Tech เลยเร็วมากๆเร็วมากๆไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมบริษัทต่างๆที่ build on top AI fastest SaaS product เคยได้ยินคำว่า SaaS ไหมแบบ software as a service ไอ้รูปที่โชว์เนี่ยแค่เกี่ยวกับโคดดิ้งอย่างเดียวเคยใช้รู้จักอันไหนบ้างไหม Cursor จะใช่แต่นั่นก็คือแบบเขา0 ถึง 100100 ล้านเหรียญ revenue แบบภายใน21 เดือนอย่างเงี้ยและใช้คนไม่เยอะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยหรือว่าอย่าง Lovever 10 ล้านภายใน2 เดือน15 คนหรือโบคล้ายๆ Lovever เหมือนกันซึ่งก็คือพูดง่ายๆเป็น fastest growing SaaS แล้วก็แม้กระทั่งบริษัทคู่แข่งอย่าง Winserve ก็ OpenAI จะซื้อไปอย่างเงี้ยตอนแรกบอกจะซื้อไป3 ล้านบิลเลียนคิดดู3,000 ล้านดอลกับแบบของเงี้ยเหมือนซื้อคือเหมือนจะแบบเป็นคู่แข่งของ Cursor เงี้ยแต่ประเด็นคือดราม่าครับในฟิลของ AI ตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่จะสื่อคือภาพเนี้ยมันแอบล้าหลังนิดนึงแล้วนี่คือภาพต้นปีหลายๆอย่างในวงการแอบเปลี่ยนไปเร็วแล้วอาจจะรู้สึกถ้าเคยได้ยินเทอมบับเบิ้ลใช่ไหมเหมือนแบบการตลาดมันรู้สึกบับเบิ้ลก็คือมันอาจจะฟองสบู่แตกพูดง่ายครับเป็นภาษาไทยเพราะว่าเนี่ยอย่างของ Winserve เองสุดท้าย OpenAI ก็ไม่ซื้อ JK จะ kidding แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ OpenAI Winserve deal off แล้ว CEO ก็ไปขายให้ Google แทนแล้วก็ Cognition บริษัทอีกอันนึงที่ทำคล้ายๆการทำซอฟต์แวร์เอเจนต์เข้ามาซื้อ Winserve ไปแทนอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบก็มีดราม่าอยู่ในการแบบซื้อขายเทคโนโลยี IP Data คนแล้วก็นี่ข่าวนี่แอบเก่าและล่าสุดมีข่าวว่าไอ้ที่ Cognition ซื้อจาก Winserve ไปเนี่ยมันซื้อแค่ Market P แล้วเขาก็ไล่ออกไปครึ่ง เขาก็พยายามไล่ขาดตลาดเพราะว่ามันแบบอาจจะทำไม่ทันอะไรแบบนี้ไม่ใช่แค่นั้นมาเคอร์เซอร์เนี่ยถ้าเป็นต้นปีที่ผ่านมาตอนที่ผมสอนเทอมที่แล้วผมจะพูดถึงเคอร์เซอร์ตลอดเลยแต่สมัยเนี้ยคนแทบจะไม่พูดถึงเคอร์เซอร์แล้วเขาพูดถึงไอ้สิ่งนี้เองคอร์สโค้ดไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินไหมนี่คือข่าวว่ามีคนจากคอร์สโค้ดเคอร์เซอร์เนี่ยซื้อคนจากแอนโทปิกไป2 คนคือคนที่สร้างคอร์สโค้ดเดี๋ยวมีสไลด์ให้ทีนะซื้อ PM ไม่ใช่ซื้อหรอก PM ของคอร์สโค้ดกับคนสร้างคอร์สโค้ดย้ายไปเคอร์เซอร์แต่ว่าที่ตลกที่เอามาโชว์ให้ดูคืออยู่แค่2 สัปดาห์ก็ย้ายกลับแล้ว เนี่ยจอยไปเนี่ย High Back Anthropic ซื้อกลับมาเหมือนไปเคอร์เซอร์ซื้อกลับมาเหมือนแบบเคอร์เซอร์มันอาจจะแบบประสบปัญหาแล้วเหมือนแบบตอนเนี้ยไม่มีใครพูดถึงเคอร์เซอร์แล้วมีแต่คนพูดถึงคอร์สโค้ดถ้าพูดถึงตัวที่เอาไว้เขียนโค้ดภายในแป๊บเดียวอ่ะจากที่แบบทุกคนพูดถึงเคอร์เซอร์แป๊บเดียวทุกคนพูดถึงคอร์สโค้ดถ้าผมสอนเทอมหน้าไม่รู้จะพูดถึงตัวไหนเหมือนกันแบบ
มาร์เก็ตมันเหวี่ยงมากตอนเนี้ยมันวอล a ทายมากมันแอบบับเบิลลี่หน่อยลงทุนเยอะแต่ว่าไม่ได้แปลจะออกมาเนี่ยคือคอร์สโค้ดนี่คือตัวนี้โชว์ให้ดู ประเด็นคือทำไมมันใช้เยอะทำไมคนพูดถึงเยอะคือมันดี และมันถูก ไอ้คำว่าถูกขออธิบายคำว่าถูกนิดนึงถูกมันหมายถึงว่าคุณจ่ายแค่200 เหรียญต่อเดือน คุณสามารถใช้เนี่ยมันมีตารางลีดเดอร์บอร์ดดูจ่าย200 เหรียญใช้ไปเป็นหลักพันเหรียญต่อเดือนได้ ถ้าต้องไปจ่ายสดเองอ่ะคือเหมือนพูดง่ายๆคือจ่ายเหมารวม ถูกกว่าจ่ายเหมือนตามแบบเรทตามนาที ถ้าเป็นพูดถึงมือถือมือถือมีแบบอะไรจ่าย1 รายเดือนกับจ่ายเป็นนาที ถ้าใช้เป็นนาทีจะเห็นนี่คือใช้เป็นนาที ใช้เป็นหลักพันแต่ถ้าจ่ายเหมารวมมันแค่200 เหรียญแล้วใช่อะไรไปเยอะแยะแป๊บเต็มในห้องไปขึ้นชั้นไปต่ำ ใช่มันเต็มเร็วเพราะมันมีเรื่องเรทลิมิตเพราะคนมันใช้เยอะดูเนี่ยมันแบบบางคนเนี่ยมันใช้แบบเปิด10หน้าจอ10อินสแตนต์พร้อมกันอ่ะแล้วก็แบบมันเป็นโค้ดมันเป็นคอมมานด์ไลน์เอเจนต์เขาก็เปิดแบบ10คอมมานด์ไลน์ทีมออร์แกไนซ์อย่างเงี้ยแล้วก็รัน24/7จนแบบแอนโทปิกออกมาบอกอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องขอเรทลิมิตเพราะมีคนใช้เยอะเกินแบบ5%แบบ5%เลยนะใช้แบบเป็นหลักหมื่นเหรียญต่อเดือนอ่ะแล้วเขาก็แบบไม่สามารถ sustain แต่วันนี้คือตัวที่ดีที่สุดณวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงว่ากันอีกทีแต่นี่คือดีที่สุดตอนนี้ ก็เขียนโค้ดเดี๋ยวเรามีคาบที่มาพูดถึงว่าโค้ดมันคือยังไงต่อไป สิ่งที่อยากจะไฮไลท์คือที่ผมบอกเมื่อกี้คืออะไร200 เหรียญคนที่เมืองนอกคิดว่าถูกยอมจ่าย200 เหรียญต่อเดือน subscription max ของโอปัตแต่ถ้าเป็นที่ไทยถ้าเป็นอย่างเราอะผมอยากสอน แต่ผมก็สอนไม่ได้หรอกจะมาขอให้คุณยอมจ่ายเงินอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้มาทดลองใช้มันก็มาก คือตอนเนี้ยมันเหมือนผมเลยชอบโค้ดเนี้ยมันเหมือนแบบว่า AI มันมาแล้วนะที่เราเห็นว่าเนี่ย AI แบบเก่งระดับท็อปหรือว่าเขียนโค้ดได้เร็วมากมันมาแล้วแต่ว่าโอกาสที่นักเรียนนักศึกษาอย่างพวกเราจะได้ใช้มันน้อยมาก The future is already here แต่ว่ามันไม่ค่อย evenly distributed และอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกถ้าเป็นเทอมก่อนหน้านี้ผมสามารถขอเครดิตจาก Google ได้ แต่เทอมนี้ผมขอไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนมีเรื่องทำอยู่มั้งเขาไม่ยอมให้ Google ส่ง CPU GPU ออกข้างนอกอ่ะไม่ยอมให้ใช้ Cloud Credit ก็เทอมนี้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมต้องเป็นคนจ่าย API ให้เองช่วยแต่คือเนี่ยเทคโนโลยีมันมาแล้วแหละ AI แต่ว่ามันแค่ยังไม่ evenly distributed นอกจากนั้นอันนี้ก็คือต่อยอดมาแบบ revenue ของ OpenAI เนี่ยแบบมันเป็นหลักเนี่ย1 billion เร็วมากแบบทาง Anthropic เองเขาบอกว่า4 billion แล้วOpenAI เองก็โปรเจกต์ว่าจะถึง20 billion ในท้ายปีนี้ก็แบบโตเร็วมากๆเป็นแบบ fastest growing startup ทั้งคู่ก็ insanity number ไม่ใช่แค่นั้นก็มีเรื่อง talent war ไม่แน่ใจว่าตามข่าวไหมแบบซื้อตัวนักAI researcher หลักเป็น100 ล้านซื้อตัวนักวิจัยเหมือนซื้อตัวนักบอลอ่ะพูดง่ายๆบางคนแบบเป็นหลักพันล้านอ่ะบิลเลียนอย่างเงี้ยมีพยายามเขาซักพยายามซื้อตัวมาร์คเชน VP ของ OpenAI เนี้ยยอมจ่ายบิลเลียนแต่เขาก็ไม่ไปนะก็แบบโอ้โหรุนแรงกันมากตอนนี้ก็เขาก็ยอมลงทุนถ้าใกล้ตัวมาหน่อยก็คือ Data Center ในไทยก็มีข่าวไปต้นปีที่ผ่านมา Google จะมาลงทุนเนี่ย1 billion USD สำหรับ Data Center แต่ได้ข่าวมาว่าเหมือนแบบก็ดราม่าในไทยมันก็เยอะก็เลยยังไม่เริ่มสร้าง ไม่รู้ว่าไปถึงไหนกันแล้วตอนนี้ แต่ว่า Data Center เนี่ยเพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้คนมันใช้เยอะจริงแล้วมันก็ไม่พอเรทลิมิตอย่างเงี้ยมันไม่พอมันยังไม่ถูกคือต้องสร้างหรือแม้กระทั่ง OpenAI เองเขามีโปรเจกต์เนี่ย Stargate ชื่อโปรเจกต์ที่แบบโคตรแบบไซไฟ Stargate ลงทุน500 บิลเลียนเพื่อสร้าง Data Center 500 บิลเลียนนี่คือเกือบ GDP ของประเทศไทย GDP ประเทศไทยอยู่ประมาณ600-700มั้งถ้าจำไม่ผิดเกือบ GDP แต่นี่มันสร้างหลายปีนะแต่คือ500 บิลเลียนนี่คือแบบเกือบ GDP ของทั้งประเทศไทยอย่างเงี้ย insane number big number นั่นคือมา AI แบบเขายอมลงทุน
ถัดไปคือผมอยากให้ดู Tech Stack คร่าวๆเดี๋ยวเราได้ไปเรียนเพิ่มเติม Tech Stack มันเติบโตเร็วมากของ AI เองมันคือมันมี opportunity สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือเงินมันเยอะ แล้วเราก็มี opportunity ทำอะไรหลายๆอย่างมีอะไรให้หลายอย่างที่ต้องเรียน คือสุดท้ายแล้วเราจะต้องมาควบคุมความฉลาดของพวกมันยังไงให้ได้มันก็มี Tech Stack เยอะมากนี่คือแค่ Tech Stack เกี่ยวกับ AI อย่างเดียวนะ AI Builder Stack เราจะไม่ได้เรียนทุกตัวหรอกแต่เราก็อยากให้โชว์ว่ามันเติบโตเรื่อยๆสิ่งสำคัญที่อยากจะไฮไลท์คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นคืออันนี้เป็นแบบเซอร์เวย์จาก ICO NIQ เขาก็พูดทำนองว่าเขาไปเซอร์เวย์มาในแบบบริษัทใหญ่ๆเขาบอกว่าเทรนด์ตอนนี้ในการสร้างแอปพลิเคชันคือเป็น agentic workflow 79%ส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ว่า agentic workflow คืออะไรเดี๋ยวมาพูดกันในคาบนี้ทีแต่คือมันมีเทรนด์ว่าหลายๆบริษัทเนี่ยพยายามทำ agentic workflow หลายๆบริษัทจะไม่ค่อยทำมีพวก vertical horizontal แต่ว่าแล้ว core AI นิดหน่อยแพลตฟอร์มแต่ว่าส่วนมากจะทำที่เป็น agentic นั่นคือเรื่องหัวใจหลักที่เราจะมาเรียนครับในคาบนี้ในวิชานี้แต่ว่านี่โชว์สถิติให้ดูก่อนว่าเทรนด์มันมาประมาณไหนสุดท้ายของเซสชันของช่วงนี้คือมีเหมือนสรุปมาผมชอบอันนี้คือสรุปสตาร์ทอัพสเตทออฟสตาร์ทอัพของ AI ว่ามันเป็นยังไงอย่างที่บอกอย่างที่สไลด์เมื่อกี้บอกสิ่งหนึ่งที่จะไฮไลท์คือ1 Agent AI Startup เนี่ยโต 50%นั่นคือสิ่งที่เราจะเรียนในคาบนี้2มันแบบ large technology revolution ที่เรามีส่วนด้วยเรากำลังอยู่ในแบบ take off ของ AI อ่ะ3ในการจะทำให้สำเร็จนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้มีภาพไว้ก่อนไฮไลท์ไว้ก่อนในการจะทำพวกเอเจนต์ให้สำเร็จ AI เนี่ยมันไม่ใช่รู้แค่ AI เดี๋ยวคุณจะต้องมีความเข้าใจของงานนั้นๆ deep domain expert คุณต้องเข้าใจว่าเขาทำอะไรยังไงเขาถึงจะสร้าง AI มาช่วยหรือแทนที่ได้เราต้องเข้าใจว่าเราจะเอาของให้ AI ยังไงใช่ไหมข้อมูลสำคัญที่ AI ต้องรู้สุดท้ายเราจะทำให้คนอยู่ร่วมกับ AI ได้อย่างไร user experience เป็นสิ่งสำคัญมากๆเราจะพูดให้ฟังเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะมีไอเดียที่คนพูดถึงเยอะมากในช่วงต้นปีผ่านมาที่บอก cursor everywhere เราต้องการจะสร้าง cursor for x เราจะทำยังไงให้ cursor เนี่ยไปใช้ในโดเมนต่างๆได้เดี๋ยวผมมีสไลด์อธิบายเพิ่ม cursor เพิ่มเติมทีแต่พูดง่ายๆคือมันมีไอเดียประมาณนี้เราต้องการจะสร้างเอา AI ไปช่วยออโตเมตงานต่างๆโอเคซึ่งเราก็จะทรานสิตมาในเรื่องต่อมามันแปลว่าอะไรล่ะไอในเทรนที่ AI กำลังจะมาอย่างเงี้ยใน cursor for x มันคืออะไรแล้ว cursor มันคืออะไรยังไม่รู้เนาะเพราะงั้นในหัวข้อถัดไปที่ผมจะพูดให้ฟังคือเป็นทอล์กของ Andy Karpathy ชื่อเนี่ย Software in the Era of AI ซึ่งทอล์กเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะว้าวมากมันค่อนข้างจะแบบเปิดโลกเปิดหูเปิดตาเขาพยายามทำนายว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรแล้วอันเดเนี่ยรู้จักอันเดมาก่อนเคยเห็นไหมเขาเป็นบางคนในวงการเขาเรียกว่าอันเดเซนไปเขาจะบอกประมาณว่าเขาเป็น founding member ของ OpenAI เขาเคยเป็น head ของ Tesla AI มาก่อนแล้วก็ตอนนี้เขาก็ทำงานพวกเกี่ยวกับการศึกษาเขาก็มาพูดในงานนี้ที่ Y Combinator เป็น AI startup ซึ่งพูดเนี่ยเพิ่งพูดไปเดือน6วันที่22ถ้าผมจำวันไม่ผิดเขามาพูดให้ฟังว่าไอเดียของเขามองยังไงว่าตอนนี้ AI มันเป็นยังไงแล้วในอนาคตเราควรจะสร้างอะไรนะผมก็จะมาเล่าแทนเขาเลยถ้าเกิดสนใจก็ไปฟังตัวจริงได้เขาพูดค่อนข้างเร็วอยู่ 1.5x โดยที่เราไม่ต้อง 1.5x สปีดก็นี้ผมก็อาจจะพูดได้ไม่ดีเท่าเขาแต่ก็จะมาเล่าในมุมมองของผมนิดหนึ่งเขาก็หัวใจสั้นๆง่ายๆเลยเขาไอเดียคือเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เนี่ยกำลังเปลี่ยนไปอีกครั้งเฮ้ยอีกครั้งมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเขาก็บอกว่าคือเขามีไอเดียมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเนี่ยซอฟต์แวร์สมัยก่อนนะถ้าเราดูนี่คือ GitHub เรารู้จัก GitHub เนาะGitHub คืออะไร GitHub คือที่คนเก็บซอฟต์แวร์ไว้แล้วสามารถทำแมปได้ว่าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรบ้างนี่คือซอฟต์แวร์ 1.0 คือโค้ดอย่างเดียวแต่แองเดียเขาก็มีไอเดียมานานแล้วตั้งแต่2017ว่าเรามีซอฟต์แวร์เริ่มมีซอฟต์แวร์ 2.0 สิ่งที่เรียกว่า neural network สิ่งที่เรียกว่า machine learning สมัยก่อน
ซึ่งมันเหมือนค่อยๆเข้ามาแทนที่โปรแกรมมันไม่ใช่มีแค่โค้ดอย่างเดียวมันมีเวทของ neural network ด้วยเห็นนั่นคือไอเดียที่มาแต่ก่อนแต่ว่านั่นคือ 2.0 กำลังจะมี 3.0 อันนี้ผมมีอัสไซน์นิดนึงในบล็อกโค้ดเขาเมื่อ 2017 เขามีโค้ดประมาณนี้ Guardian Descent can write code better than you I'm sorry เขาแอบพิจิตรอนาคตนิดนึงแบบนั่นคือ 2017 มาถึง 2025 ก็คือโอเคก็เลยตลกดีผมว่าตลกดี อันนี้เขาไม่ใส่ในทอนะอันนี่คือในบล็อกโพสที่ผมเอามาเพิ่ม ทีนี้ถ้าไปเทียบให้มาซอฟต์แวร์ 1.0 ก็คือพวกโค้ดซอฟต์แวร์ 2.0 ก็คือโมเดลเวทอันนี้คือภาพจาก Hugging Face จาก Hugging Face มานะฮะเรียนมาอันนี้คือแบบโมเดลนี่คือโมเดลตรงกลางคือโมเดล Image ชื่อฝั่งเป็นแบบ Image Generate ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือมีสมัยเนี้ยมันก็คือเหมือนมี GitHub สำหรับโค้ด Hugging Face ก็คือ GitHub สำหรับโมเดลก็นี่คือซอฟต์แวร์ 2.0 ที่แบบในการชิปซอฟต์แวร์จะไม่ใช่มีแค่โค้ดจะมี Neural Network ด้วยแต่ว่านี่คือสมัยก่อนเขียนโค้ด 2.0 เป็นเวท 3.0 ล่ะ 3.0 นั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแหละกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ก็คือแทนที่เราจะโปรแกรมเราสมัยก่อนเราโปรแกรมถัดไปเราเวทเราพร้อมโมเดลแทนเราพร้อมโมเดลเพื่อให้มันตอบคำถามแทนนั่นคือซอฟต์แวร์ 3.0 มันคือโปรแกรม Enable Neural Network ด้วยการพร้อมอย่างเดียวเช่นยังไงบ้างนี่คือตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนี้อาจจะอธิบายยากนิดนึงคือ sentiment classification คือการทำนายว่าเหมือนแบบรีวิวนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ positive หรือ negative สมัยก่อนถ้าสมมติว่าคุณต้องเขียนโปรแกรมมันยากมากนะคุณต้องมานั่งแบบlet's say มีคำว่า good มีคำว่า great ก็คือให้เป็น positive ถ้ามีคำว่า bad หรือ terrible ก็ให้เป็น negative มีแบบ string matching หรือถ้าเป็นซอฟต์แวร์ 2.0 คุณก็จะไปเก็บข้อมูลมาเริ่มจาก data คุณมี data มาก่อนเนาะมี data แล้วก็เอาไปเทรนโมเดลอย่างเงี้ยเอาไปเทรนโมเดลแล้วถึงจะได้สุดท้ายก็จะได้พารามิเตอร์มาตอบคำถามนั่นคือซอฟต์แวร์ 2.0 แต่ 3.0 ล่ะถ้าคุณต้องการจะทำนายว่ารีวิวเนี้ยมันดีหรือแย่เนี่ยรีวิวดีหรือแย่เน็ก positive หรือ negative ง่ายมากคุณก็แค่พร้อมบอกโมเดลไปเลยรีวิวให้หน่อยบอกว่า positive หรือ negative นั่นคือซอฟต์แวร์ 3.0 เราพร้อมโมเดลเลยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ใช่มองว่านะคือตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณไปลองดูอะไรก็ตามที่เป็น AI product เราจะไม่ได้ชิปแค่โค้ดเราจะชิปพร้อมด้วยพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งแทบจะกลายเป็นส่วนที่เราต้องเขียนเองซะเยอะด้วยซ้ำโค้ดให้ AI เขียนพร้อมเราต้องเขียนเองผมเคยเห็นแบบมีคนมาเล่าว่า 50% โค้ด 50% พร้อมความยาวบรรทัดนะบางโปรเจกต์แล้วพร้อมคุณต้องเขียนเองโค้ดให้ AI เขียนได้เพราะงั้นนั่นคือซอฟต์แวร์ 3.0 LM เราจะพร้อมด้วยภาษาอังกฤษแล้วเขาก็มีโค้ดอันเนี้ยอันเดเขาพินอยู่อันเดคาร์ตี้ว่า the hottest new programming language is English เพราะงั้นเราก็แบบพร้อมด้วยอังกฤษภาษาอังกฤษแทนแล้วแทนที่จะแบบนั่งเขียนโค้ดโอเคก็จะเห็นว่านั่นคือเทรนด์ที่มาของซอฟต์แวร์ 3.0 เขาก็เล่าต่อเพราะอย่างที่บอกแอนเดย์เขาเคยอยู่ที่เทสลามาก่อนตอนที่เขาเป็นเฮดเทสลาเนี่ยเขาก็มี observation ว่าสมัยก่อนเนี่ยจะสร้างให้แบบเซลล์เดวิ่งคาร์เนาะสมัยก่อนเขาเขียน 1.0 นี่คือ C++ โค้ดเยอะมากแต่พอเขาค่อยๆสร้างโมเดลเนี่ยโมเดลมาให้มันตรวจจับรถได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเขาเทรนโมเดลพอโมเดลใหญ่ขึ้นจะมีธีมที่บอกไปก่อนนี้พอโมเดลใหญ่ขึ้นความสามารถมันก็เยอะขึ้นพอความสามารถเยอะขึ้นเราก็เขียนโค้ดน้อยลงไม่ต้องมานั่งแบบมีเคสพิเศษแยกไปอะไรแบบนี้เขาก็ observe ว่าเนี่ย 2.0 มันค่อยๆกลืนกิน 1.0 โมเดลมันใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับโค้ดแล้วเขาก็มองว่าในอนาคตเนี่ย 3.0 ก็จะค่อยๆกลืนกินกันจะมีพร้อมเยอะขึ้นหรือว่าหลายๆอย่างอาจจะมีทั้งผสมแบบ AI ช่วยเขียนโค้ดต่างๆเพราะงั้นเขามองว่านี่คือเทรนด์ที่กำลังจะมาหรือมาอยู่ตอนนี้ว่าซอฟต์แวร์จะมีการรีไลท์เทรนด์ซอฟต์แวร์ 3.0 จะเปลี่ยนไปทีนี้เขาก็มาเล่าว่าโอเคนั่นคือตีมซอฟต์แวร์กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเราควรจะคิดยังไงกับ AI ตอนนี้หรือในสิ่งที่เรียกว่า LLM อย่าง ChatGPT เดี๋ยวจะมาอธิบายในครึ่งหลังว่าเราจะทำความเข้าใจกับ LLM ยังไงในเชิงหลายแบบทั้งเชิงในตัวของมันเองในเชิง macro economic level ในเชิงแบบ high level แล้วก็ในเชิง application พาร์ทแรกเขาจะพูดในเชิงแบบภาพกว้างๆก่อนว่าเราควรจะมอง LLM เป็นประมาณไหนอันแรกสุดเลยเป็นโค้ดจากแอนดิวนึงอีกคนดังในวงการไม่รู้จะทำอะไรเขาบอกว่า AI เนี่ยเป็นไฟฟ้าตัวใหม่ AI is the new electricity มันแปลว่าอะไร
เขาบอกว่าอันนี้เขาก็เสนอว่า AI เนี่ยมันมี property เหมือน utility คือเหมือนไฟฟ้าเหมือนน้ำเหมือนแก๊สแปลว่าอะไรในการจะสร้าง AI ตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะมากคาเปกคือเงินแบบลงทุนมีเงินลงทุนเหมือนเราสร้างกิจอย่างเงี้ยเหมือนเราสร้างกิจบิวกิจดิ้งกิจถัดไป OPEX ก็คือ operational cost คือแบบเราต้องในการจะรัน AI อ่ะก็ต้องใช้เงินเยอะมากเหมือนเรารันไฟฟ้ามีสนามมีโรงงานไฟฟ้ามีน้ำอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะแบบต้องแบบใช้ทั้งแบบเจเนเรตผ่านรูปผ่านเทคพร้อมแล้วเวลาคิดเงินเวลาเราคิดเงินเราคิดเป็นเหมือนมีมิเตอร์คือเราจ่ายเป็นเหมือนแบบมีมิเตอร์เหมือนเป็นนาทีที่บอกเมื่อกี้จ่ายเป็นแบบนั้นอยู่หรือจ่ายเหมารวมก็ได้แต่คือหลักๆเราจ่ายเป็นเหมือนมีมิเตอร์มันเลยเหมือนยูทิลิตี้เหมือนไฟฟ้าแล้วก็มีดีมานด์ที่แบบไฟฟ้าคืออะไรต้องได้ตลอด low latency high uptime consistent quality มาแล้วเราสามารถไฟฟ้าเขาบอกว่าไฟฟ้าอาจจะมีหลายแหล่งมาก็ได้มีกิจมีโซลาร์แบตเตอรี่คล้ายๆกัน AI มันซับซิทูตกันได้หลายเจ้าแล้วก็สุดท้ายเขาก็มองว่าเนี่ยเหมือนไฟฟ้าคือถ้าเกิดไฟดับปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้า AI ดับอย่างเงี้ยเราก็โค้ดไม่ได้แล้วเดี๋ยวอะไรประมาณนั้นเขาก็มองไว้ประมาณนั้นอย่างนั้นคือส่วนแรกเขามองว่า at macro level at high level แบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งแบบเป็นไฟฟ้าเป็นน้ำอยู่เหมือนกันในตอนเนี้ยอีกอันนึงคืออันนี้อาจจะอธิบายยากนิดนึงเขาบอกว่ามันเหมือนแฟบเคยได้ยินคำนี้มาแฟบคือเซมิคอนดักเตอร์โรงงานสร้างชิปเล็กๆอะเซมิคอนดักเตอร์เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าโรงงานพวกนี้มันใช้เงินเยอะมากคิวคาเปกเหมือนเมื่อกี้แล้วก็มี Deep Tech Team หมายถึงว่ามันมีในการจะสร้างได้มันต้องรีเสิร์ช R&D เยอะมากแล้วมันมีซีเคร็ตเยอะเราไม่รู้ว่าเขาทำไงหรือต่อให้เรารู้เราก็ทำไม่ได้โรงงานมันสเปเชียลไลซ์มากเขาก็เลยมองโอเคมันก็คล้ายๆกันในการจะสร้าง AI ตอนนี้ซีเคร็ตมันเยอะมากคือเรา Google มันไม่ยอมบอกเราเลยว่าเขาทำยังไง OpenAI ก็ไม่ยอมบอกว่าเขาเทรนยังไง Data อีกเขาก็เลยมองประมาณนี้ก็แบบเขาก็มองต่อไปว่ามันมีแบบทั้ง NVIDIA GPU ที่เป็น Fablet หรือว่าแต่ละเจ้าก็จะมี Fab ของตัวเองคือ Google มี TPU เนาะ Amazon มี Trainium อะไรประมาณนี้ มี own Fab ได้ครับ ตัวข้างๆ Meta ตัวเนี้ยโอ้ดีมากที่ไม่รู้ Grok GROK ของ Twitter ของ XAI อ่ะไม่เคยเห็นไหมได้เดี๋ยวมีสไลด์มาบอกให้ฟัง GROK โอเคเป็นของอีลอนมัสก์เป็นอีกตัวของอีลอนมัสก์อันนี้ดีมากเดี๋ยวผมมีสไลด์พูดเรื่องนี้อยู่โอเคได้ครับได้ไม่เชิงมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่ค่อยดังยกเว้นว่าคุณเล่นทวิตเตอร์จะเห็นบ่อยอ๋อถ้าไม่เล่นทวิตเตอร์จะไม่เห็นเลยเพราะมันอยู่ในทวิตเตอร์เนี่ยโอเคดีมากถัดไปขอไปต่อแล้วกันเขาก็บอกว่าอันนี้คือที่แอนเดียเขาคิดที่สุดเขาชอบแนวเขาชอบเหมือน analogy อันนี้ที่สุดคือเขาบอกว่าเขามอง AI ตอนนี้เหมือน operating system เขาบอกว่าทำไมเหมือน operating system เพราะมันมีทั้ง open source code source อย่างมี Windows กับ Mac เนาะ operating system เขาก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยมีพวกที่เป็นแบบ code source OpenAI Google อะไรแบบเนี้ยแต่ก็มี open source ที่เป็น Linux version อยู่เหมือนกันนะก็ LM ก็เหมือนกันมี open source แล้วก็มันมีแบบสิ่งสำคัญคือเขาบอกว่า LM เนี่ยมันเริ่มจะมีการต่อไปกับตัวอื่นเยอะขึ้น เช่นมีการต่อเข้าแบบตัวที่รับวิดีโอหรือว่าเจนวิดีโอได้ GPT-5 เขาบอกรับและออกส่งวิดีโอได้หรือ Audio แบบเมื่อกี้และ LM ก็เริ่มแบบมีการต่อเข้ากับเบราว์เซอร์ต่อเข้ากับ Auto LM หรือมีการใช้อุปกรณ์ใช้ไฟล์ซิสเต็มมากขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็แบบเขามองว่ามันจะต้องมีเหมือน AI ที่เป็นเซนเตอร์ซิสเต็มที่คอยแบบคอตัวอื่นอะไรแบบนี้มีตัวฉลาดที่สุดเขามองเหมือน AI เหมือน CPU ทำนองนั้นแบบคอยคุยกับตัวอื่นไม่เหมือนมองเหมือน OS มากกว่าผมไม่ค่อยบายอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนั่นคือไอเดียที่เขาเชื่อแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพูดและสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเห็นด้วยคือเขาบอกว่าเนี่ย AI มันตอนเนี้ยในยุคตอนเนี้ยเรายังอยู่ในเหมือนยุคแรกในยุคดึกดำบรรพ์ของคอมพิวเตอร์คือแบบสมัยก่อนคอมพิวเตอร์มันใหญ่มากๆอย่างเงี้ยเนาะแต่จะใช้ก็ต้องใช้ร่วมกันเรายังพูดง่ายๆคือเรายังไม่มีคอมพิวเตอร์ของตัวเองยังไม่มี PC เลย personal computer เนาะเรายังไม่มีของตัวเองเราก็ต้องใช้แชร์เหมือนตอนนี้จะใช้ก็ต้องไปเรียก cloud computing ต่างๆแต่ว่าเขาหวังว่าในอนาคตอันใกล้เราสามารถรัน AI บนเครื่องเราได้ตอนนี้ถ้าจะรันตัวใหญ่เนี่ยต้องมีอย่างเงี้ย
Mac mini 4 เครื่องเงี้ยนี่1 2 3 4 เครื่องหนึ่งเป็นหลักพันเหรียญน่ะเซตอัพแบบเนี้ยเป็นหลักหมื่นคือมันยังไม่ practical เท่าไหร่แต่ว่า ในอนาคตมันก็คงจะ practical มากขึ้นรันบนเครื่องตัวเองได้ ประมาณนะครับ คือพูดง่ายๆคือมองเป็นคอม1 เครื่องก็ได้ คือ ใช่เคยเห็น Mac mini มาคือมองเหมือนเป็น1 เอาเทสลองเป็นที่บ้าน ใช่ เหมือนมีแรมอยู่ข้างในเยอะๆ เพราะว่า ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยใช้ แต่คือเครื่องหนึ่งมันแพงมาก เคยเห็นในตัวล่าสุดของ Nvidia มาที่เขาโชว์อยู่ยังไม่ออกมาชื่อดิจิตกล่องคล้ายๆกัน ประมาณนั้น แต่คือพูดง่ายๆข้างในมี GPU มีหรือว่ามีอันนี้เป็นแรมกับ CPU อยู่ ผมก็ไม่เคยใช้มันจริงๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าพูดง่ายๆคือเนี่ยเขาบอกว่ามี Unify เมื่อของ Apple มันเป็น Unify Memory อย่างเงี้ย เราต้องมี Unify Memory ถึงแบบ500 GB ได้อะไรประมาณเนี้ยต้องมีแรมคิดดูว่ามีแรมกี่อัน ถึงจะถึง500 กิกอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่ค่อย practical เท่าไหร่พูดง่ายๆเซตอัพแบบเนี้ยหลักหมื่นเหรียญน่ะจริงๆผมก็อยากมีสักเครื่องแบบนี้นะหลักหมื่นเหรียญใช่แล้วพอใช้ได้ก็พอใช้ได้ถ้าใช้บนเครื่องตัวเองมันก็เร็วพอ คือเราเข้า ใช่ร้านบอกถ้าเป็นโมเดลตัวเล็กอะไม่ต้องขนาดนี้อย่างตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาวันนี้แบบรันบนแบบ16 กิกแรมก็ได้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่านี่คือแบบถ้ารันตัวใหญ่ก็จะไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็ยังแบบ early day อยู่เขาก็เลยพูดอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็แต่ผมมองในอีกแบบหนึ่งผมมองว่ามันเหมือน early day ในเชิงแบบ development ด้วยแบบเหมือนเว็บ dev สมัยก่อน mobile dev เราก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ AI dev AI agentic dev เหมือนกัน สุดท้ายสิ่งที่เขา observe ไว้คืออันเนี้ยมันต่างกับเทคโนโลยีสมัยก่อนหมดเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนคืออะไรอย่างเช่น electricity อินเทอร์เน็ต GPS หรือว่าแบบพวกการยิงจรวดอย่างเงี้ย เทคโนโลยีพวกนี้มันเริ่มจากรัฐบาลก่อนที่จะกระจายตัวให้คนทั่วไปใช้มาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้มันเริ่มจากข้างในก่อนเนาะ GPS อย่างเงี้ยหรือว่าไมโครเวฟแต่ว่า AI เป็นเทคโนโลยีแรกเลยด้วยซ้ำที่มันกลับกันเริ่มจากคอน sumer ก่อนใช้เยอะสุด ในขณะที่รัฐบาลน่ะฝันไปเลยกว่าจะ เขาก็แบบมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเนี่ยมันถึงจุดที่เราเนี่ยแหละ developer ที่เขียนโค้ดได้แต่ตอนนี้นี่คือข้อดีใครที่เขียนโค้ดได้หรือว่าเขียนได้นิดหน่อยไม่จำเป็นจริงๆผมแค่ขายเพราะว่าเราสอนกันเองแต่ว่าจริงๆทุกคนเนี่ยเรามี asset มา billion of people มี asset กับ AI มันคือเวลาที่เราต้องมาโปรแกรมมันละคือคลาสนี้เราจะมาสร้างอะไรบนอย่าง on top โอเคนั่นคือสรุปสั้นๆของพาร์ทแรกของดูผมมีอีกนิดนึงของพาร์ท3ของผมข้ามพาร์ท2เนี่ยมาพูดในครึ่งหลังเพราะว่ามันเกี่ยวกับ LM พาร์ท3คือแล้วเรามี opportunity อะไรล่ะเราจะสร้างอะไรคำถามเลยเนาะอันเนี้ยเขาบอกโอเคเราควรจะ it time to build it time to program เราจะสร้างอะไรดี สิ่งที่เราจะสร้างก็คือเขาก็บอกว่ามันต้องเอา AI มาช่วย automate things ก็คืออย่างที่บอกที่เราพูดไปเมื่อกี้ Cursor for X Copilot for X Cursor for X ซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายบริษัทมากคือเราต้องการจะสร้างแอปที่มี AI อยู่ข้างในมาช่วย automate งานต่างๆเราลองมาดู Cursor กันถ้าเกิดไม่เคยเห็นคือก่อนอื่นเลยบอกก่อนมี Cursor มาถ้าเราต้องการจะเขียนโค้ดแล้วให้ AI ช่วยเนาะเราก็จะแบบโอเคเราก็ต้องไปนั่ง copy โค้ดใส่เข้าไปในแชทแล้วเราก็ต้องแชทแล้วก็พร้อมแล้วก็พอแชทมันเจนโค้ดมาเราต้องใส่กลับไปในโค้ดเราใช่ไหมอะไรประมาณนั้นมันก็แบบมันแปลว่าอะไรมันแบบมันมีฟิกชันที่แบบเราต้องมานั่ง copy paste ไปมาอย่างเงี้ยใช่ไหม Cursor ก็คือautomate ส่วนนี้ก็คือ IDE ตกลงเคยใช้ Cursor มาก่อนไหมใกล้เหมือนกันคือ Cursor เนี่ยเป็น VS Code Fork เหมือนกันคือ Copilot เนี่ยถ้าหน้าตาปกติแต่เราคุ้นเคยหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วเนาะนี่คือหน้าตา VS Code VS Code ใช่แต่สิ่งที่แตกต่างกับ traditional ใช่ไหมนี่คือเราเขียนโค้ดปกติคือจะมีแชทเหมือน Copilot ก็เหมือนกันมีแชทอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้ายจะไม่ได้ด้านขวาเนาะแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือ
แทนที่จะต้องมานั่งแบบ copy paste ระหว่างเว็บไซต์เงี้ยมันก็อยู่ในหน้าจอเดียวกันแล้วใช่ไหมสิ่งที่เคอร์เซอร์ทำอันนี้คือตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่พอเรียนไปเรื่อยหวังว่าจะเห็นภาพสิ่งที่เคอร์เซอร์ทำคืออะไรบ้างแทนที่ก่อนหน้านี้ทำอะไรเราต้องมา copy code เอาไปใส่ LM copy error ไปใส่ LM เนาะไปถามขั้นแรกสุดเคอร์เซอร์ช่วยตรงนี้คือเราไม่ต้องคิดเคอร์เซอร์ไปคิดให้แล้วว่าอะไรบ้างที่ต้องไป copy ไปถาม LM แล้วพอถาม LM เสร็จปุ๊บเคอร์เซอร์ก็ไปจัดการให้หมดแล้วก็เอาสิ่งที่ได้คำตอบมาไปใส่แทนให้เราแล้วไปแบบนี้ดิฟให้เราแล้วนั่นคือไอเดียหลักของเคอร์เซอร์คือแทนที่จะต้องมานั่งให้ user มา copy paste เราไป automate process ของการเรียกใช้ AI แล้วมันก็มีกุยที่เหมาะสมกับการโค้ดใช่ไหมมีแบบดิฟสีแดงดิฟสีเขียวอย่างเงี้ยเราก็จะคุ้นเคยกันเนาะถ้าเราเคยเขียนโค้ดแล้วก็สุดท้ายคือมี anatomy slider ถ้าเคยเขียนบนเคอร์เซอร์มันจะมีอะไรแท็บสมัยก่อนจะแค่แท็บใช่ไหมแบบเหมือน auto complete แท็บแล้วก็มี command K คือถามคำถามตรงๆมี command L คือแบบถามทั้งไฟล์ให้มัน edit ทั้งไฟล์ได้คือมีจากว่าเป็นบรรทัดเป็น1ไฟล์แล้วก็มี command I คือเป็น agent mode ไม่แน่ใจเคยใช้ agent mode มาใน Copilot คือแบบยังไม่เคยใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโชว์ดูใช่มันก็จะไป edit ให้เลยมันจะเปิดไปได้ก็จะสแกนได้ทีละลายเพราะฉะนั้นพอถามลงไปปุ๊บก็จะเป็นไฮไลท์มันตึ๊บแก้ไขไม่แก้ผมก็จะไปอ่านแล้วก็รีไลท์ใหม่ปุ๊บนี่เลยเราก็แบบก๊อปทั้งอันเป็นโฟล์เขาก็ก๊อปทั้งอันกับอะไรใช่นั่นคือ agent mode แต่สิ่งสำคัญที่เขาไฮไลท์ด้วยก็คือมันเหมือนมีสไลเดอร์ anatomy คือมีโหมดที่เราเขียนเองอยู่กับโหมดที่ให้ agent เขียนหมดเลยแล้วบางทีเราอาจจะอยากให้คน user ผู้ใช้เลือกโหมดได้ว่าอยากให้มัน automate AI ขนาดไหนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอาแก้แค่บรรทัดเดียวพอหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็เลือกได้ใน cursor ซึ่งคำถามที่สำคัญสำหรับ dev อย่างพวกเราก็คือแล้วเราจะสร้าง cursor สำหรับ X ยังไงเช่นอย่างเงี้ย cursor สำหรับ X คืออะไรสำหรับ Photoshop สำหรับ Unreal Engine ในการสร้าง 3D model คืออะไรแบบเนี้ยแอปอื่นแพลตฟอร์มโปรแกรมอื่นไม่ใช่ X คือ for X หมายถึงว่าสำหรับอย่างเงี้ย for Photoshop for Unreal Engine หรือว่า for แบบแอปพลิเคชันอื่นๆหรืองานอื่นๆโดเมนอื่นๆว่าเราจะเข้ามาช่วยให้การทำงานเอา AI มาช่วยให้ทำงานเร็วขึ้นยังไงหรือเอามาออโตเมตยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้คิดมันไม่ใช่แค่แบบเอา AI ใส่เข้าไปตรงๆเราต้องมาคิดด้วยว่าจะทำยังไงให้มันแบบอยู่ในลูปได้โดยเฉพาะเขาก็จะมีลูปที่สำคัญคือลูประหว่าง generation กับ verification มันถ้าเกิดเคยใช้อย่างที่บอกเคยใช้มันก็โคเซอร์ก็จะไฮไลท์มาว่าเนี่ยเราควรจะแก้ตรงนี้ไหมเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยมันเราตรวจสอบได้แต่บางทีเราก็ขี้เกียจตรวจมาเขาก็เลยแบบถ้ามี AI มาช่วยแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่าพอ AI เจนมาแล้วเราจะให้คนตรวจยังไงได้ง่ายกับเราจะทำยังไงให้ AI มันเจนแล้วไม่หลุดกรอบไปนั่นคือสิ่งสำคัญก็คือแบบมันมี partial automation แบบนี้อยู่ใน XUI ที่จะต้องทำให้เหมาะสมในการคิดอันนี้ก็จะต้องเป็นแบบสิ่งที่ต้องคิดไว้ว่าตอนนี้เนี่ย AI มันทำได้ดีจริงแต่เรายังมี human in the loop เราจะทำยังไงแอปของเราที่จะทำให้รู้สึกว่า user มันไปได้เร็วจริงไม่ใช่ว่า AI พอใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ช้าลงซะงั้นมันกลายเป็นแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยนู่นนี่นั่นโอเคเพราะงั้น workflow ต้องคิด loop นี้คือ generation กับ verification loop โดยเฉพาะการเขียนโค้ดตัวอย่างของการเขียนโค้ดสั้นๆคือเช่นบางทีถ้าเรารู้สึกว่าถ้ามันไปพร้อมไปตรงๆสไลด์นี้อาจจะอ่านยากนิดนึงแต่หลักๆหัวใจคือจะทำยังไงให้ AI มันไม่หลุดกรอบบางทีแทนที่จะพร้อมให้เขียนโค้ดเลยอาจจะพร้อมให้มันวางแผนก่อนเช่นอย่างเงี้ย don't describe the single describe ว่าให้บอกก่อนว่าจะทำอะไรอย่าเพิ่งเขียนโค้ดแล้วคุยกันก่อนพูดง่ายๆใช่ใช่ถูกต้องเพราะงั้นนี่คือตัวอย่างของการห้าม AI ให้ทำเกินก็คือแบบใช่ใช่ไหมแล้วก็แบบมีการเทสมีกิจคอมมิตบ่อยๆเดี๋ยวแบบทำเกินจะได้ย้อนกลับมาได้เนาะนั่นคือตัวอย่างเลยแล้วมีเลคเชอร์มาพูดเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ยกตัวอย่างอันนี้คือเพราะว่าเขาเคยอยู่เทสลามาก่อน
เขาก็ยกตัวอย่างว่าเนี่ย Tesla Auto Pilot นะมันมีโหมดหลายโหมดผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกผมไม่เคยขับ Tesla เห็นเรื่องออโต้ที่แบบแต่ว่ายังไม่อยู่ประมาณนั้น นั่นคือโหดีมากเลยนั่นคือสไลด์ถัดไปเลยเพราะว่าถัดไปเขาก็เล่ามาเฮ้ยไม่ใช่ว่าออโต้ไพลอตมันมีมานานแล้วเหรอใช่ไหมเขาก็เล่าว่าเขาทดลองมาตั้งแต่ปี2013แล้วเนี่ยเขาไปลองไม่แน่ใจว่าเคยได้ยิน Waymo มั้ย Waymo เป็นของ Google อีกเจ้าหนึ่งWaymo นี่ชื่อ Waymo นี้เขาบอกว่าเขาไปลอง Waymo Self Driving Car ในซานฟรานซิสโกตั้งแต่2013เขาก็คิดเฮ้ยมันมาแล้วว่ะตอนนั้นมันวิ่งได้ไม่มีปัญหามันต้องมาแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้10 ปีผ่านไปยังไม่เห็นจะมาสักทีเลยแบบนี้2025มันก็ยังไม่แบบมันยังไม่มาไทยคือมันมีแบบเป็นมีเซลล์ไดวิ่งแล้วนะใน Tesla ในพวกเนี้ยแต่ว่ามันยังไม่ดีขนาดนั้นในไทยแต่เอาจริงๆอ่ะ Waymo ที่อเมริกาที่ซานฟรานมันวิ่งเยอะแล้วนะใช่ถ้าไอ้พวกนี้มันก็ต้องใช้ต้องลองหันเรื่อยๆแล้ว ใช่ เส้นมันไม่ตรง ไม่ต้อง บางหนุนเชียนเลยครับ ใช่เพราะงั้นมันก็ยังคือพูดง่ายคือจากเดโมใน10 ปีแล้วมาถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ไวรีแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงถึงแล้วตอนนี้เวโมเขาพยายามออกมาจากนอกประเทศอยู่ไปลอนดอนอยู่แต่ก็คือหัวใจสำคัญคือจากเดโมตอนนั้นกว่าจะมาถึงตอนนี้มันก็ยังไกลโดยเฉพาะงานที่มันสำคัญอย่างเงี้ยเพราะ reliability มันสำคัญมากใช่ไหมเพราะว่าถ้าพลาดแล้วมันเสียชีวิตได้ใช่ใช่เพราะงั้นเขาก็มองว่าเนี่ยมันมีความต่างระหว่างเดโมกับ Product เดโมขอแค่ทำได้ครั้งเดียวแต่ Product ต้อง reliable ตลอดใช่ไหมต้อง reliable เพราะฉะนั้นมันมีคนคือประเด็นคือเนี่ยหลายคนบอกว่าปีนี้เป็นปีของเอเจนต์ AI agent แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันกว่าเดโมจะไป Product เนี่ยอันเดย์เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย2025ถึงเด็กเนี่ยมันเป็นเดคเคดของเอเจนต์ผมถึงพูดเหมือนเมื่อกี้ว่ามันเหมือนตอนที่จุดเริ่มต้นของเว็บเดฟหรือโมบายแอปเดฟอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คล้ายๆกันมันคือจุดเริ่มต้นของเอเจนต์เดฟเราก็จะต้องผมคิดว่าก็วิชาเนี้ยจริงๆก็อยากให้มีคนมาเรียนมากขึ้นเยอะขึ้นว่าเพราะผมมองว่าเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นแบบเว็บเดฟในอนาคตเราต้องมาจะมีดีมาเข้ามาและในการจะเดฟ AI จากเดโมให้กลายเป็น Product ได้เนี่ยมันมีอะไรเยอะซึ่งนั่นคือเป้าหมายของคลาสนี้ที่ไม่ใช่แค่เดโมเยอะไม่ยากแต่ว่ากว่าจะไปเดโมไปถึงพอร์ตได้เนี่ยมันมีอะไรมากมายแล้วเขาก็พูดทำนองนี้ว่าสรุปแล้วเขาก็อยากแบบไม่ใช่แค่ออโตเมชันเหมือนไอรอนแมนสูตรไม่แน่ใจว่าดูไอรอนแมนมั้ยความต่างมาคือไอรอนแมนตอนแรกๆสูตรมันก็เหมือนเป็นแบบเข้ามาช่วยตัวตัวโทนี่สตาร์กเดียวแต่ว่าในแบบภาคต่อมาสูตรมันก็บินเองได้แล้วใช่ไหมมันมีบินเข้ามาหาสั่งงานได้เขาก็เลยมองประมาณนี้เขาชอบคือหลายคนใน AI ชอบไอรอนแมนเขาแบบจาวิสนู่นจาวิสนี่ใช่ไหมใช่เขาก็เลยมองว่าเนี่ยมันก็เหมือนสไลเดอร์อย่างเงี้ย analogy คือจาก augmentation มาช่วยโทนี่อย่างเดียวกับในอนาคตที่แบบสูตรบินได้เองมีแบบสไลเดอร์แล้วก็มีสรุปนิดหน่อยมาเขาบอกว่าเนี่ยในอนาคตเราต้องมานั่งคิดว่าเรามาทำ Iron Man สูตรเดโมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างเราต้องแบบคิดว่าจะทำ GUI user experience ไง fast generation loop แล้วก็เขาไม่มองว่า AGI เคยได้ยินคำว่า AGI ไหมไม่เคยได้ยินมันเขาไม่มองว่า AGI จะมา2027คิดว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราจะต้องมา build อยู่ดีมีอะไรหลายอย่างให้เรา build สุดท้ายเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ white coding หน่อยเมื่อกี้เห็นพูดแล้วคือเขามองว่า AI มาช่วยให้มี depth มากขึ้นคือ AI ทำให้ซอฟต์แวร์ more accessible คืออย่างนี้คือไอ้แอนเดนเนี่ยเขาเป็นคนคิดคำว่า white coding เองเขาเป็นคนคิดคำว่า white coding มาจากทวีตนี้แหละมาในต้นปีนี้เนี่ยไอ้ call white coding คนที่เป็นคนตั้งเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มีวิกิเพจแล้วคือเนี่ยwhere you fully give into the white embed exponential and forget the code even exist โอเคก็เขาก็เป็นคนพูดประมาณนี้แล้วก็เขาก็โชว์ตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยโอเคมีแบบมีเขาไวโคดดิ้งมันทำให้เด็กenjoyable มากขึ้นนี่คือโทมัสวูฟจาก Hugging Face CEO Hugging Face ถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็โชว์ให้ดูว่าเฮ้ยมันทำให้แบบมันทำให้ accessible เพราะว่าโค้ดอ่ะมันไม่ง่ายเนาะหลายคนที่อยากโค้ดได้ แต่มันก็แบบอะไรพวกเนี้ยมันก็เข้ามาช่วย Love Ever ที่เข้ามาช่วยเมื่อกี้ถ้าอยากจะโปรโตไทป์เร็วๆก็เข้ามาช่วยให้มากสามารถ enjoy ได้มากขึ้นเหมือนแบบสมัยเนี้ยมีพวกแฮกเกอร์ตอนเยอะทำให้แบบคนที่มีไอเดียต่อให้ไม่มีเทคนิคสามารถแบบสร้างพอร์ตได้สร้างแบบproof of concept ได้เลยเขาก็ยกตัวอย่างให้ดูเขาบอกว่าเขาไปไว้โคดดิ้งไอแอปที่ชื่อเมนูเจนก็คือเป็นเมนูเนี่ยบางร้านมันมีแต่เทคมันไม่มีรูปอ่ะเขาก็เลยไปแต่เขาก็แบบเขาเลยไปอยากสร้างแอปมาแบบใส่เมนูที่ไม่มีรูปแล้วใส่เป็นรูปให้ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเขาก็ไปเล่าว่าเขาใช้ไวท์โคดดิ้งประเด็นคือถ้าคุณเดฟผ่านมาคุณจะรู้ว่าไม่แน่ใจว่ามีประสบการณ์แบบไหนเขาพบว่าเขียนโค้ดง่ายไอ้ส่วนที่ใช้เวลาเยอะคืออย่างอื่นหมดเลยเช่นไปเอา API key สำหรับ LM ไปเอา API key สำหรับเจนรูปไป deployment Vercel deployment ไปหา domain name หรือที่ยากที่สุดเนี่ยที่ยากที่สุดคือ authentication นะถ้าคุณเคยทำแบบ auth ของ Google เนี่ยอะไรวะเนี่ยกว่าจะใส่ระบบหรือวันนี้ไม่แบบพูดอันนี้ไม่มีหลังบ้านด้วยนะถ้าต้องไปทำเดฟหลังบ้านอย่างเงี้ยโหคือกลายเป็นว่าใช่โคดดิ้งมันทำให้แบบไวท์โคดดิ้งมันทำให้ more accessible ก็จริงแต่ว่ามันยังมีหลายอย่างที่กว่าจะไปถึงพอร์ตได้ใช่ไหมที่เราเรียนมาเนาะแบบ deployment หลังบ้าน authentication safety อะไรต่างๆมันมีอะไรเยอะมากโดยเฉพาะเขาก็โชว์รูปให้ดูเนี่ย Google Login อย่างเงี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำเป็น100 สเต็ปกว่าจะทำได้กว่าจะอ่านเสร็จทำไมมันต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยเคยใช้จาก Google Cloud มั้ยหรือว่าเคยลองทำ Google Auth มั้ยทำอย่างนั้นใช่ไหมเดี๋ยวก็จะพบว่ามันยุ่งยากเนาะกว่าจะแบบข้าเคยเข้าไปทำไม่รู้ว่ายุ่งยากอะไรประสบการณ์เป็นไงใช่ต้องทำเป็นยูไอก่อนแล้วก็รูปไอถ้าส่วนมากจะเป็นจะแบบนี่เป็นวินโดว์ใหม่บางคนก็มันจะแบบอยู่แล้วเราไม่ต้องแปลกอะไรแต่แบบตอนยูเซอร์ต่อเข้ามาเรื่องเราต้องเป็นคนส่งโอเคเป็นแบบ Google มันเช็คพอร์ตแล้วส่งกลับมาแล้วก็ตัวอีกที่ผมไปส่งมาแล้วก็แบบถึงจะได้ใช่มีขั้นตอนเยอะเพราะนั้นเพราะงั้นมันเรารู้อยู่แล้วแหละว่าโคดดิ้งมันแค่ส่วนหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นสำหรับซอฟต์แวร์เดเวล็อปเมนต์แล้วเขาก็เลยมีจบประมาณว่าเนี่ยเราในอนาคตเราต้องไอ้พวกเนี้ยมันไม่ควรเป็นคนทำมันควรจะเป็น AI ทำมาช่วยทำอะไรแบบเนี้ยนั่งได้ทำตามลำดับเขาก็เลยมีธีมหนึ่งนิดนึงที่จะอยากฝากไว้คิดด้วยคือ เราต้องสร้างแอปหรือสร้างเว็บสำหรับ AI ด้วยนะจากแต่ก่อนใช่ไหมแต่ก่อนถ้าเราเคยเรียนพวกเว็บเดฟอะไรแบบนี้เราจะรู้ว่าบางทีเราอยากจะให้สร้างโดยแบบให้ใส่ข้อความไปด้วยว่านี่คือรูปอะไรมาในนั้นมี description เพราะว่าบางทีคนที่มองไม่เห็นเขาจะได้อ่านมีอะไรอ่านให้ฟังได้ว่านี่คืออะไรประมาณเนี้ยแบบช่วยมีแบบ accessible สำหรับคนมีปัญหาอย่างเงี้ยคิดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นเนาะมันไม่ใช่แค่คิดว่าคนใช้เราต้องคิดด้วยว่า AI จะมาใช้เว็บของเราใช้แอปของเราจะทำยังไงให้มันเหมาะสมตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้มันจะมีสิ่งที่ว่า robot.txt หรือ lm.txt เพื่อให้เอาไว้ใส่เข้าไปใน AI อ่านว่าเว็บเนี้ยเกี่ยวกับอะไรเช่นอันนี้เป็นของ fast html เพราะว่าตัวอย่างเช่นนี่คือ document สำหรับคนเวลาคุณเข้าไปอ่าน document ของ Vercel เนาะแบบอย่างเงี้ยก็อ่าน document ของคนมันมีหน้าตาอะไรบ้างมี list แบบนี้เนาะมีแบบ symbol อะไรแบบนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเราควรจะมี document สำหรับ LM ด้วยเช่นเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบ lm.txt เขาก็โชว์ให้ดูว่าโอเคจะได้มาเป็นแบบ markdown แบบเนี้ย LM จะได้ AI จะได้อ่านได้ทันทีหรือว่า action ก็เหมือนกันมาสำหรับคนเราต้องคลิกเนาะแต่ว่า AI มันแบบคลิกลำบากอ่ะเราควรจะทำให้ action มันก็จะมี action เดี๋ยวมาพูดให้ฟังกันอีกทีว่า action ของ LM คืออะไรสิ่งที่ว่า MCP คืออะไรมีเลคเชอร์แยกไปอีกทีแต่คือเราควรจะมองว่าเราควรจะมี action ให้ LM ด้วยหรือว่าแบบเนี้ย GitHub เราควรจะต้องมีส่วนจะก๊อป GitHub ไปโยนให้ LM มันก็ยากเนาะเราควรจะมีสิ่งที่เปลี่ยน GitHub ให้กลายเป็นแบบฟอร์แมตที่สวยงามแบบนี้มันจะเป็นฟอร์แมตที่เหมาะสมกับLM มีสรุปมาให้แล้วมีอะไรมาให้แล้วมีแบบ directory structure มาให้แล้ว
LM จะได้เข้าใจง่าย AI จะได้เข้าใจได้ง่ายโอเคเพราะงั้นคือธีมของทอล์กเนี้ยว่าโอเคเมื่อซอฟต์แวร์ 3.0 มาแปลว่าอะไรเมื่อ AI จะมีส่วนหนึ่งของการ dev มีส่วนหนึ่งของการ interaction กับเราจะสร้างซอฟต์แวร์ในอนาคตยังไงมันต้องคิดเกี่ยวกับ partial autonomy เนาะมีแบบAI generation modification loop จะต้องทำยังไงให้ซอฟต์แวร์เหมาะสมนั่นคือธีมที่เราจะพยายามมาตอบโจทย์เราจะมาเรียนจากเบสิกก่อนเลยนะว่าใช้ AI ยังไงในกรณีแบบนี้แล้วจะมาทำยังไงให้มันสเกลต่อไปเรื่อยๆแล้วจะยังไงแล้วเราก็ต้องคิดกลับไปด้วยว่าจะไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวที่ใช้ในอนาคตแอป AI ก็จะมาใช้ร่วมด้วยโอเคก็มี anatomy structure ของ Iron Man เนาะที่แบบสุดท้ายเราอาจจะแบบมีแค่ตอนนี้เป็น augmentation เขาอยากจะให้สไลเดอร์ไปจนถึงแบบ agent ได้ในอนาคตโอเคงั้นคือขอจบครึ่งแรกประมาณนี้มีเบรกประมาณ5 นาทีแล้วเดี๋ยวมาต่อกันอีกทีผมเนี่ยขอเบรกโอเคเรามาต่อกันในครึ่งหลังเลยแล้วกันครึ่งหลังมีอีกประมาณ4เรื่องรวมถึงเรื่องว่าวิชานี้เรียนอะไรบ้างก็จะมาพูดคร่าวๆว่า AI Engineer ในมุมมองของวิชานี้คืออะไรแล้วก็จะเข้าเนื้อหาแล้วจะเข้าเนื้อหาว่าLLM คืออะไรบ้างเนี่ยพูดถึง LLM landscape หน่อยจะได้แบบสิ่งสำคัญคือคุณต้องเริ่มรู้จักชื่อแต่ละเจ้าพูดง่ายแบรนด์จะได้คุ้นเคยแล้วก็คำศัพท์ต่างๆจะได้เริ่มคุ้นเคยนี่คือแบบสิ่งสำคัญสำหรับครึ่งหลังนี้โอเคคือผมใช้ definition ที่มาจาก latent space ความต่างระหว่างสิ่งสำคัญคือความต่างระหว่าง AI engineer กับงานพวก machine learning สมัยก่อนมันมีความต่างอยู่ชัดเจนคือวิชาเนี้ยผมไม่มี requirement เลยว่าคุณต้องเคยเรียน data science มาก่อน240ไม่เคยแล้วเพราะว่าวิชานี้เราจะใช้ API เป็นหลักมีเส้น API แล้วเราจะเรียกใช้ API แล้วก็เอามาเหมือนเราเป็นซอฟต์แวร์เดฟมากกว่าเอามาเดฟเพิ่มแต่ยังต้องทำความเข้าใจ API กับลักษณะหน้าตาของ AI นะแต่มันจะเป็นแนวพวกเอเจนต์อะไรแบบนี้แทนที่จะไปนั่งแบบเทรนโมเดลจะไม่ใช่แบบนั้นแหละงานสายที่จะเห็นคือจะใกล้เคียงกับ full stack dev มากกว่าแค่มีส่วนหนึ่งที่เป็น AI แต่สุดท้าย AI ก็คือ API เท่านั้นเห็นนะนั่นคือ AI engineer พูดให้ใกล้เคียงกว่านี้คืออันนี้อาจจะไม่เคยรู้จักเคยเห็นโครงการนี้ไหมโอ้ดีแล้วคือผมสอนซอฟต์เอ็นผมมีเด็กซอฟต์เอ็นที่อยู่โครงการนี้ผมเลยโจ๊กกับเขาหน่อยว่าเนี่ยมันมีโครงการของประเทศไทยชื่อ Super AI Engineer อยู่แต่ไอโครงการนี้มันมีมานานแล้วคือจริงๆแล้วงานแบบนี้มันเป็นงานที่แบบ machine learning มากกว่าแบบเทรนให้ data มาเทรนโมเดลแบบแล้วก็ต้องขึ้นแคคเกิลให้ได้คะแนนสูงสุดอะไรแบบนั้นน่ะเป็นแข่งเหมือนใช่ผมว่าใช่แบบนั้นก็คือแต่ว่าคลาสเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นหลักๆเลยเพราะงั้นต่อให้คุณไม่เคยเรียน240ต่อให้คุณเรียน240เสร็จแล้วเกลียดมันคุณก็ยังมาเรียนวิชานี้ได้โอเคเพราะงั้นมันไม่ใช่แนวนั้นเราจะไม่เทรนโมเดลจะไม่มีการเทรนโมเดลนี่คือสไลด์สรุปสั้นๆคือสิ่งที่เราจะทำคือเราจะเป็น LLM enable AI คือเดี๋ยวพูดกันว่า LLM คืออะไรเริ่มจาก product เลยเราต้องไม่เหมือนเมื่อกี้ซอฟต์แวร์ 3.0 เราพร้อมเลยเราไม่ต้องมานั่งเทรนโมเดลอะไรแบบนั้นแล้วถ้าเกิดสำเร็จแล้วเราถึงจะได้ข้อมูลจาก user มาแล้วเราอาจจะเอาไปเทรนโมเดลได้ทีแต่เราไม่ต้องเริ่มจากไม่เหมือน ML แต่ก่อนเนาะคุณเริ่มจากอะไรคุณเริ่มจาก data ไปโมเดลแล้วถึงจะมี product ออกมาเพราะงั้นนั่นคือไม่เหมือน AI engineer เราจะใช้ AI เลยพูดง่ายๆใช้ AI เลยทีนี้ผมอยากจะไฮไลท์นิดนึงว่า AI engineer เนี่ยมันใหม่แต่ว่ามันมาเร็วและแรงมากมันมีงาน World Fair มาไม่นานนี้ที่ซานฟรานจำไม่ผิดประมาณ2 เดือนที่แล้วมันก็มีแบบบริษัทใหญ่มากหลายอันมากลองดูได้จากไซต์เนี่ยแบบคือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งแล้วว่าเป็นเทคสำคัญมันเป็นตำแหน่งสำคัญแล้วก็มีหลายๆเจ้ามีคอนเฟรนซ์ของอินดัสเทรียลที่แบบใหญ่มากผมชอบอินดัสเทรียลคอนเฟรนซ์มากกว่าเพราะรู้สึกว่าคนมาพูดเยอะแต่ว่าหลายๆเจ้าชอบมาโฆษณางานตัวเองมากกว่าผมก็จะโชว์ให้ดูเว็บนี้ก็คือเป็นเว็บที่แบบมันโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยมันมีบริษัทไหนมาบ้างอย่างเงี้ยคอมพานีว่าที่ไหนมาบ้างผมมีแบบคอมพานีเยอะมากอย่างเงี้ยมี Microsoft OpenAI ที่ทำเกี่ยวกับแบบให้ดูสเกลสเปซว่าแบบ Google Nvidia Microsoft Red Hat อย่างเงี้ย New York Times Pedantic
Neo4j Together AI ก็คือมีบริษัทเยอะมากที่มาแบบพูดในงานเกี่ยวกับAI Engineer แล้วก็มีทอล์กเยอะมาก และทอล์กมันแบ่งเป็นหลายส่วนมากจะเห็นว่า AI Engineer เองก็มีหลายหัวข้ออย่างเงี้ยมี Security MCP คืออะไรยังไม่แน่ใจอีวาแล้วก็แบบมีทอล์กเป็นร้อยทอล์กว่าโอเค นี่คือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเวลาแบบ2 ปีนี่คือแบบเวอร์ชันที่3อย่างมันมีแบบตั้งแต่2023นี่คือ AI World Fair ผมค่อนข้างแนะนำถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยทอล์กดีหลายทอล์กแต่บางทอล์กก็ต้องดูดีๆ เพราะว่ามันชอบมาขายบริษัทตัวเองมากกว่า ก็ต้องดูดีๆ โอเค แต่ว่ามันคือสเกลที่แบบ เป็นกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของ Dev Skill พูดง่ายๆต้องรู้จักไว้ ทีนี้มันแปลว่าอะไรใครล่ะ เราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง โดยเฉพาะความคาดหวังที่จะได้ออกไปจากวิชานี้ GenAI Application อันนี้มาจากของ Andrew 1เขาบอกว่าหลักๆเลย คือทำอะไร คือคนที่สร้างแอปพลิเคชัน more powerful faster โดยใช้ GenAI มัน more powerful ได้ยังไง เพราะว่าเราจะใช้พวก new AI building block มาใส่เข้าไปมาช่วย automate สิ่งต่างๆ แล้วทำไม faster เพราะว่าเราก็จะใช้ AI มาช่วยสร้างด้วยเห็นนะ แต่สุดท้ายมันไม่ใช่แค่ว่าคุณรู้จัก AI และใช้มันได้ แต่คุณก็ยังจะต้องมี depth skill เหมือนเดิมอยู่ดีสำคัญมากๆทำไมเราต้องมี good product design good product design instinct มันสำคัญ เพราะงั้น depth skill กลายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะงั้นนี่คือตัวอย่างของ GenAI building block เรายังไม่แต่นี่คือเรายังไม่ต้องรู้จักหรอก เดี๋ยวเรารู้จักกันในคราวนี้ เช่น prompt agentic การเรียว EVA fine tuning ไม่ได้พูดถึง fine tuning แหละคืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่เราจะเรียนรู้พวกนี้แหละ building block ในคาบแต่ว่าผมชอบทวีตนี้ที่สุดในการปิดในส่วนว่า AI engineer คือผมชอบทวีตนี้คือเขาบอกว่า building AI agent is 5% AI and 100% software engineering เพราะงั้นผมคิดว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมเห็นด้วยนี่คือธีมหนึ่งว่าสุดท้ายแล้ว เราเรียน AI มันก็มีที่เราต้องเข้าใจอยู่พอตัว แต่ว่าหลายๆอย่างที่เราจะทำในคาบนี้คือเป็น dev skill เพราะงั้นถ้าถามเมื่อกี้เนาะมี requirement แบบไหนขอแค่คุณ dev ได้จริงๆขอคุณเขียนโค้ดได้ก็พร้อมที่จะเรียนวิชานี้ เพราะว่าที่เหลือ 5% เราจะเรียนในคาบนี้ เพราะงั้นนั่นคือสิ่งที่เริ่มแรกเลยเราจะเรียนแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเนื้อหาว่า LLM Basic มีอะไรบ้างจะเริ่มเจาะลึกลงไปว่าเราจะทำความเข้าใจ LLM ยังไงเริ่มแรกสุดเลย LLM คือ Large Language Model เนี่ยเช่น ChatGPT มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างไอ้คำว่า large คือมีพารามิเตอร์เยอะมากก่อนหน้านี้เราเห็นเนาะ Perceptron มี1โหนดอย่างเงี้ยแล้วก็มีเหมือน W1 W2 W3แต่โมเดลที่มันล้านเนี่ยจะมี W มีตัวเลขมีพารามิเตอร์หรือ variable W เนี่ยเป็นหลักพันล้านคุณลองคิดดูโปรแกรมคุณเคยเขียนโปรแกรมที่มี variable เป็นหลักพันล้านไหมแต่ถ้าเกิดลองคิดดูปัญหามันคืออะไรถ้าคุณประกาศ variable 1,000 ล้านตัวใช่เต็มแรมใช่ไหมเพราะมันประกาศ1ตัวก็ต้องกินใช่ไหมขึ้นอยู่กับขนาดไว้8 บิตอะไรแบบเนี้ยนั่นคือทำไมเราถึงต้องใช้ก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าต้องใช้มีแรมเยอะเพราะว่าพอมันล้านตัวอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้แรมเยอะแต่นั่นคือความใหญ่สเกลถัดไป language model ล่ะ language model คืออะไร language model คือการทำนายคำถัดไปแค่นั้นเอง language model คือโมเดลที่ทำนายคำถัดไปเช่น hello how can I บลาโมเดลก็จะ fill in ตรงนี้ว่าคำถัดไปคืออะไรอาจจะเป็นคำว่า you แค่นั้นเองโมเดลจะทำนายคำถัดไปเพราะงั้นเราลองเล่นเป็นตัว language model กันโอเคเช่นอันนี้สีดำคือให้มาแล้ว tell a short story about a fairy princess named Alice once โอเคคำถัดไปเป็นอะไรวันอัพพอนขอเทียบคำอัพพอนทามคำถัดไปยากแล้วคำถัดไปยากแล้วไม่รู้จะไปต่อไหนแต่อันนี้พอเห็นภาพทีละคำวันอัพพอนทามคำถัดไปคือ there what a อันนี้ให้ลองทำถัดไปแล้วคำถัดไปต้องเป็นอะไรดี there what a อะไรfairy princess
name อะไรประมาณนั้นก็คือถอดทีละคำแต่ก็ไอเดียคือจะเห็นว่าโอเคบางอันมันง่าย แต่บางอันมันก็ไม่ง่ายในการจะต่อคำได้ใช่ไหมแต่ว่านี่คือสิ่งที่ LM ทำมันเจนทีละคำทีละคำไม่เชิงขนาดนั้น แต่ว่าคือนั่นคือในการจะทำนายคำถัดไปได้มันต้องมีความเข้าใจเนี่ยต้องมีแบบตอบคำถามได้ตอบเรื่องได้ แล้วก็นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นกับเราเป็น generative AI ได้เพราะมันค่อยๆเจนทีละคำแต่ทีนี้สิ่งสำคัญคือคำถามคือเราจะโมเดลยังไงเดี๋ยวจะพูดในข้ามหน้ามากขึ้นว่าเราโมเดลยังไงไอ้ transformer เนี่ยคืออะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำคัญที่สุดของไอเดียวันนี้คือเราไม่ได้โมเดลคำถัดไปเราจะโมเดลในสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นเคยได้ยินคำว่าโทเค็นมาก่อนไหมเคยเนาะแต่ว่าหลักๆคือโทเค็นคืออะไรโทเค็นคือสับเวิร์ดพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนแบบคำคือสับคำเป็นคำเล็กๆซึ่งเอาไว้ represent คำเช่นอย่างนี้เนาะมีคำว่านี่คือคำจริงๆมีกี่คำมี3คำ the smallest tokenizer ถูกตัดเป็นโทเค็นอย่างนี้คือมีคำว่า the นี่คือ1โทเค็นนี่ small คืออีก1โทเค็น est อีก1โทเค็นโทเค็นเป็น1โทเค็น iser เป็น1โทเค็น question mark exclamation mark เป็นอีก1โทเค็นพูดง่ายคือมันเป็น subword มันถูกตัดออกมาในการสร้างมันมีอัลกอริทึมเฉพาะตัวอยู่ถ้าสนใจไปอ่านได้เช่น bypass encoding ในการสร้างแบบคือมันจะสร้างจากอย่างนี้ผมอธิบายคร่าวๆก็จะได้เห็นโทเค็นอาจจะเริ่มมาจากแค่ตัวอักษร A B C D อะไรแบบนี้ถึง Z ใช่ไหมมีทุกตัวแต่เราสามารถมาสร้างให้แบบเหมือดกันเนี่ยอาจจะแบบคำไหนที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเช่นคำว่า B แล้วก็จะเอามารวมกันเนี้ย B เอามารวมเป็นโทเค็นใหม่แล้วแบบค่อยๆเพิ่มโทเค็นไปเรื่อยๆจากมีแค่แบบตัวอักษรทุกตัวค่อยๆเพิ่มโทเค็นคำถามสำคัญคือทำไมใช่ไหมทำไมเราต้องการโทเค็นอันแรกสุดในทาง practical คือเราต้องการเราคอมเนาะคอมมันอ่านคำไม่ได้เราต้องอ่านตัวเลขได้อย่างเดียวเราต้องการจะแปลง word จาก word ให้กลายเป็น integer ซึ่งในแต่ละ integer ก็คือ1โทเค็นแต่ว่าใน1โทเค็นเนี่ยเราก็จะมองอย่างที่บอก sub word เพราะงั้นปกติแล้ว1โทเค็นจะประมาณ 0.75 คำประมาณ3/4ของคำแล้วมันก็จะมีประมาณ 1,000 ถึง 100,000 โทเค็นแต่เดี๋ยวนี้อะไรตัวก็จะเยอะขึ้นแล้ว 200,000 300,000 ขึ้นคำถามสำคัญมาทำไมเนาะ1เราต้องการจะลิมิตคำทำนายที่เป็นไปได้คุณลองคิดดูถ้าคุณต้องทำนายคำทุกตัวแปลว่าอะไรมันมีกี่คำในโลกเนี้ยลองเปิดดิกชันนารีทำนายคำทุกตัวมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องแบบใช่ไหมภาษาอื่นๆเนี่ยมันเราก็อาจจะต้องทำนายแค่แบบตัวย่อยๆพอที่เอามารวมเป็นตัวใหญ่ได้หรือบางทีเราต้องการให้เราสามารถจัดการคำโนเวลได้หรือคำที่สะกดผิดเช่นอย่างนี้เนาะเนี่ย OpenAI นี่คือตัวอย่างนะเนี่ย OpenAI Large Language Model นี่คือแต่ละคำแล้วก็นี่คือ1โทเค็นเนี่ยนี่คือ1โทเค็นเช่น Open AI ก็เป็น1โทเค็น Apostrophe S เป็น1โทเค็น Large เป็น1โทเค็นคุณจะเห็นว่าแต่ละโทเค็นมีตัวเลขอยู่ของมันมีตัวเลขของมันอยู่แต่สิ่งที่อยากให้ไฮไลท์คืออย่างนี้คำว่า no เนี่ยคำว่า no เนาะมัน1คำแต่ว่ามันถูกตัดเป็นยังไงเป็นคำว่า no แบบนี้คำว่า o 4 ตัวคำว่า o อีก3ตัวแล้ว exclamation mark ผมไม่งั้นคุณลองคิดดูถ้าเกิดเราไม่ตัดเป็นคำเป็นโทเค็นเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีคำว่า no o เยอะๆผมก็ต้องไปนั่งแบบเฮ้ยเราต้องทำนายคำทั้งคำอย่างนี้ไหมแต่พอมันเป็นโทเค็นทำให้เราสามารถรองรับในการทำนายแบบนี้เราค่อยๆทำนายไปแบบทีละโอได้อะไรแบบเนี้ยหรือว่าภาษาไทยอย่างเงี้ยสวัสดีครับมันอาจจะแปลกๆหน่อยครับโอเคซึ่งเราสามารถลองเล่นดูได้ผมลองโชว์ในเว็บนี้ใครที่แบบอยากลองเล่นดูได้โอเคคำว่าสวัสดีครับลองดูอย่างนี้ใช้ตัวเก่าสวัสดีครับมองเห็นป่าวก็จะพบว่าอย่างเนี้ยมันมีนายโทเค็นตัวอักษร10 ตัวแต่ว่าจะเห็นว่าภาษาไทยมันแบบมันยับย่อยหมดเลยมันทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับรุ่นใหม่นี่คือรุ่นเก่าแล้วสมัยแชทสมัยนี้จะเห็นว่ามันตัดคำได้ดีขึ้นพูดง่ายอย่างเงี้ยมีคำว่าครับดีขึ้นครับเป็นคำเดียวแล้วเหลือ5โทเค็นคำว่าสวัสดีแล้วอะไรประมาณนี้โอเคนั่นคือโทเค็นซึ่งโทเค็นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเดี๋ยวมาดูเดโมถัดไปอันนี้คือจะให้ดูเฉยๆว่าในแต่ละเจ้ามันมีความแตกต่างกันจะไม่รันโค้ดไม่อธิบายโค้ดให้ดูสั้นๆง่ายๆว่าทิกโทเค็นคืออันเมื่อกี้จาก
จาก OpenAI แล้วก็มีของAuto Transformer Tokenizer จาก Hugging Face โค้ดไม่สำคัญผมแค่ทดสอบโมเดลสิ่งที่สำคัญคือ Text ที่เราจะมาทดสอบโอเคทีนี้เรามาดูว่ามันมีอะไรใน Text ที่เราจะมาทดสอบบ้างอันแรกบรรทัดแรกคือไม่มีอะไรทดสอบภาษาอังกฤษกับ Capital บรรทัดที่2คือทดสอบคำแปลกเยอะๆบรรทัดที่3คืออะไรบรรทัดที่3คือภาษาไทยบรรทัดที่4 5คืออะไรโค้ด Python โค้ดเนาะบรรทัดสุดท้ายคือคำนวณเลขเห็นนะอันนี้ผมรันไปแล้วจะได้ไม่เสียเวลาดูจากอันแรกรู้จักเบิร์ดไหมอ๋อโอเครู้จักเป็นโมเดลสมัยเก่าแล้วสมัยเก่าคือ2018 2019จะพบว่าอะไรเบิร์ดลองมาดูเนี่ยนี่คือปริ้นออกมาก็นี่คือมีตัว CLS คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของประโยคภาษาอังกฤษมันอังกฤษก็คือ1โทเค็นเนาะตัดภาษาอังกฤษคำว่า and 1โทเค็นคำว่า capitalization เนี่ยถูกตัดเป็น2 I ถูกตัดเป็น I สามัญทีนี้เกิดอะไรขึ้นหลังจาก I เกิดอะไรขึ้นทำไมมี unknown UNK unknown เพราะคืออะไรภาษาไทยแสดงว่าแปลว่าอะไรโมเดลตัวนี้ไม่เข้าใจภาษาไทยไม่มีโทเค็นภาษาไทยแปลว่ารับเข้าไปยังไม่ได้เลยส่งออกมาก็ไม่ได้นี่คือรับไม่ได้ส่งออกมาก็ไม่ได้ไม่รู้จักภาษาไทยแล้วก็โค้ดก็แบบโค้ดเกิดอะไรขึ้นมันเท่ากับมันแยกกันแต่ว่าในโค้ดเรารู้เนาะว่าเท่ากับ2ตัวแปลว่าเท่ากันมันควรจะแบบมองว่าเป็นก้อนเดียวโอเคนี่คือโมเดลสมัยก่อนไม่ค่อยดีมากมาดูถัดไปโมเดล GPT-2 GPT-2 เกิดอะไรขึ้นก็คล้ายๆกันอยู่ดีใช่ไหมอะไรคือมันไม่เข้าใจภาษาไทยเหมือนกันโค้ดล่ะโค้ดดูดีขึ้นหน่อยเพราะว่ามีแบบเท่ากับมากกว่าเท่ากับแล้วก็โค้ดมีอะไรมีแบบแท็บเนาะคือใน Python เนาะหรือว่า for space บางทีเราใช้เพราะใน Python เราใช้ space เนาะพวกนี้เลยสำคัญแต่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภาษาไทยยังไม่รู้โอเค GPT-2 ยังไม่รู้ English Capital ถูกตัดแบบนี้ I เป็น2ตัวโอเคมาดู GPT-4 ที่เราดูเมื่อกี้ภาษาไทยเป็นไงก็คืออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะตัดคำอันนี้มันแค่แสดงผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัดคำมาแต่มันเริ่มเข้าใจภาษาไทยแล้วแต่ยังตัดคำไม่เป็นคำภาษาไทยและโค้ดหลักโค้ดเริ่มเป็นผู้เป็นคนแล้วเท่ากับมากกว่าเท่ากับif non for เป็น1โทเค็นหมดแล้ว two tab อันนี้ก็เป็น 4 tab เป็น1โทเค็นแต่ว่า two tab มันยังไม่เป็น1โทเค็นขนาดนั้นโอเคสุดท้ายอันนี้แอบเก่าแล้วเหมือนกันอันนี้คือของ Google Gemma จะเห็นว่ามันคือผมชอบของ Google เพราะมันทำภาษาไทยมาดีจะเห็นว่าสวัสดีอย่างเงี้ยมันตัดคำว่าดีสวัสดีคำไทยตัดดีภาษาเป็น1คำไทยเป็น1คำแล้วก็เนี้ย two tab เป็น1โทเค็น for space เป็น1โทเค็นเท่ากับสิ่งสำคัญที่ต้องการไฮไลท์คือโทเค็นเนี่ยมันคือ building block มันคือส่วน input แรกสุดการตัดคำที่เหมาะสมทำให้โมเดลสามารถทำความเข้าใจได้ดีขึ้นโดยเฉพาะภาษาถ้ามันไม่เข้าใจภาษาดีมันเป็นเพราะโทเค็นไม่เข้าใจโค้ดมันเป็นเพราะโทเค็นแล้วก็มี special token เนาะ beginning of sentence อะไรประมาณนั้นแล้วก็มี end of sentence เพราะฉะนั้นนั่นคือส่วนแรกสุดเลยแล้วถ้าเกิดโมเดลมันมีปัญหาเขาก็จะมีมีมประมาณว่าถ้าโมเดลมีปัญหาอันนี้มาจากอังเดมันเพราะว่า LLM โมเดลไม่เข้าใจภาษาอะไรมันเพราะ LLM โมเดลคิดเลขไม่ได้มันเพราะ LLM ทำไมโมเดลอย่างเงี้ย GPT-2 ที่เราเห็นเมื่อกี้ทำไม GPT-2 มันเขียนโค้ด Python ไม่ดีเราเห็นเมื่อกี้แล้วเพราะโทเค็นทำไมโมเดลมันหลอนเพราะว่ามันเจอโทเค็นที่เป็น end of string token หรือว่าทำไมโมเดลมันแบบ the real root of suffering เพราะโทเค็นtokenizer นี่คือเหมือนแบบทุกอย่างเพราะมันแบบเราต้องแปลงเหมือนแปลง input ไปเข้าโมเดลก่อนถ้า input เราแปลงมาไม่ดีโมเดลมันก็จะเรียนรู้ลำบากโอเคเราเสร็จแล้วเราโทเค็นสิ่งสำคัญที่สุดอยากจะไฮไลท์ทีหลังจากนี้เราจะไม่พูดว่าโมเดล predict word แล้วจะบอกว่าโมเดล predict token unit ที่เราจะพูดคิดคำนวณทุกอย่างโทเค็นสำคัญมากเดี๋ยวเวลาจะไปแบบพูดเรื่องคิดเงินด้วยทุกอย่างเป็นโทเค็นหมดเลยโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ language model กันบ้างเรามีคำว่าcausal แปลว่าเราทำนายคำถัดไปขึ้นอยู่กับคำก่อนหน้านี้เช่นเราต้องการจะทำนายคำถัดไปเนาะเราจะใช้คำก่อนหน้านี้มาทำนายthat's whyเราเป็น causal ใช่ไหมเหมือนเวลาเราพูดเราพูดคำก่อนหน้าก่อนที่จะมาข้างหลังเราจะใช้คำพวกนี้ทำนายในการทำนายมันแปลว่าอะไรเราจะมองโมเดลพวกนี้เป็น probabilistic model คือเราจะทำนาย probability ของโทเค็นถัดไปหวังว่าอันนี้อ่านเข้าใจเนาะเพราะว่าอันนี้คือ condition ใช่ไหมอันนี้คือ probability สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการทำนาย probability หรือทำนายโมเดล probability ของโทเค็น U condition on ประโยคที่ให้มาทั้งประโยคเนาะนี่คือ context ของเรานี่คือ next token ที่เราต้องการทำนาย
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคืออะไรสิ่งที่โมเดล generate ออกมาคือ probability ของทุกโทเค็นโอเคนะโมเดล generate probability ของทุกโทเค็นเช่นอย่างนี้เนาะมีคำว่า probability ของโทเค็น U สูงสุดแล้วก็มี probability ของโทเค็น stop คำถามสำคัญคือเราจะเอาโทเค็นถัดไปออกมาได้ไงเราก็สามารถมันเป็น probability แล้วก็สุ่มออกมาได้หรือเราจะเลือก probability ที่สูงที่สุดก็ได้แต่ว่าปกติเราจะสุ่มแต่สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญเลยนั่นคือสิ่งสำคัญว่าทำไมโมเดลพอเจนคำถามเวลาถามแชทอย่างเงี้ยคำถามเดิมแต่ว่าคำตอบออกมาไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็น probabilistic model แล้วมันสุ่มออกมาทุกครั้งแต่ถ้าไปใช้ API เราสามารถกำหนดได้แต่ว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับนะแต่เราสามารถสุ่มออกมาได้ทุกครั้งโอเคนั่นคือพื้นฐานที่อยากให้ได้ต้องบอกตัวเองไว้ตอนนี้ Large Language Model predict next token predict ในที่นี้คือบอกว่า probability ของ next token คืออะไรของทุกโทเค็นแล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆก็คือจะเป็นสิ่งที่ว่า auto regressive คือเราจะค่อยๆทำนายแต่ละโทเค็นหรือว่า decoding แต่ละโทเค็นอย่างเงี้ยเราในครั้งแรกเราจะ predict ว่า i พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมาต่อตูดต่อท้ายประโยคแล้วก็ predict คำว่า health ต่อท้ายประโยคแล้วก็จะมา predict คำว่า question mark แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ special token ว่า stop เราถึงจะหยุดนั่นคือการทำเดี๋ยวมีแอนิเมชันนี่บอกว่าเขาข้ามนี้มีแอนิเมชันอย่างเงี้ยให้ดูแอนิเมชันระหว่างผมดื่มน้ำทำนายข้างล่างอันนี้คือทำนายเนาะแล้วก็เมย์มาต่อตรงนี้นอดก็มาต่อโอเคลองโอเคนั่นคือสรุปนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในอย่างนี้คือรูปจาก GPT-2 GPT-3 ก็คล้ายๆกันสิทำนายทีละโทเค็นแล้วก็มาต่อตูดไปเรื่อยนั่นคืออยากให้มีไว้ในหัวแปลว่าอะไรถ้าเกิดมันยังไม่ทำนายออกมามันก็ยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นนี่คือสรุปให้ฟังเมื่อกี้ก็คือแบบนี้เรา compute probability next token เรา select next token ใช้ mode likely เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีในคาบหน้าหรือว่า sample ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ select เสร็จแล้วเอามาต่อท้าย context แล้วก็ทำไปจนกว่าจะเจอ stop token แบบในภาพนี้โอเคนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น token by token token by token ทีนี้สิ่งสำคัญคือคุณเห็นว่าอะไรมันมีคำว่า input โมเดลมีขนาด input ที่จำกัดที่จะใส่เข้าไปได้เห็นนะนี่คือคอนเซปต์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งโมเดลมีขนาด input ที่จำกัดในสิ่งนั้นเราเรียกว่า context window แปลว่าขนาด input input size เราถ้าในเชิงภาษาคนคือมันเหมือน working memory ไม่แน่ใจเคยได้ยินคำว่า working memory มันคือสมองแบบความจำเราความจำแบบไม่แน่ใจภาษาไทยเหมือนกันแต่คือเป็นความจำแบบเฉพาะตอนนั้นอย่างเดียวก็คือพูดง่ายๆคือ input size แล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดเช่น ChatGPT ตอนออกมาตอนนั้น input size อยู่แค่ 4K unit เป็นอะไรเป็นโทเค็นนะ 4K โทเค็นเลยนะ total token แปลว่าอะไร input ใส่เข้าไปได้แค่ 4,000 โทเค็น 4,000 โทเค็นได้นิดเดียวเนาะ 3,000 คำถ้าใส่เกินก็โดนตัดออกหมดใช่ไหมแต่ว่าถ้าโดนตัดโมเดลก็จะไม่รู้เนาะแต่สมัยเนี้ย GPT-4 Turbo คือ2ปีที่แล้วคือประมาณ 128K คอส 3-4 ถึง 200K Gemini 2.5 GPT 4.1 เนี่ยถึง 1 ล้านโทเค็นแล้วคือเยอะมากใหญ่มากแต่โมเดลไม่สามารถโดยปกติแล้วไม่สามารถใช้แบบไม่สามารถแบบพูดง่ายๆ pay attention มองไปทุกตัวใน context window ได้มันมีข้อจำกัดอยู่เดี๋ยวมีแบบเลคเชอร์แยกในเรื่องนี้ไปเลยเรื่องสำคัญมากๆแต่ตอนนี้อยากให้รู้ไว้ก่อนเวลาได้ยินคำว่า context window จะได้รู้ว่านี่คือ input size แล้วมันมีจำกัดเวลาจะได้แบบเวลาอ่านโมเดลเขาก็จะบอกว่าเนี่ยรับได้ input ประมาณนี้แต่ก็ต้องบอกตัวเองไว้ได้ด้วยว่ามันไม่สามารถจะแบบมองทุก input ได้โอเค context window ทีนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะของ LM กันมัน LM หรือว่าจิตวิทยาของ LM ภาษาไทยนะ LM psychology กันนิดนึงอันนี้คือพาร์ท 2 จาก Angday Talk แต่ว่าเดี๋ยวมีส่วนแยกที่ผมเพิ่มไปด้วยอันแรกสุดเลยคือโมเดลพวกเนี้ยมันเรียนมาจากภาษาคนมันเรียนมาจากข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตจำนวนมากแองเดย์เขาเลยพูดเหมือนว่ามันเหมือนมีจิตวิญญาณของคนอยู่เพราะมันเรียนมาจากข้อมูลที่คนเจเนเรตนั่นแหละแล้วมันเหมือนเพราะงั้นมันเลยเหมือนเป็นแบบสตอคาติกคือมันแรนดอมมันเป็นการซิมูเลตคนแรนดอมเห็นนะมันเลยเหมือนแบบเฮ้ยมันเลยมีลักษณะของมันเองประมาณเช่นอะไรบ้างอันแรกสุดโมเดลมันมีความ
จำดีมันรู้เยอะใช้อย่างนี้ดีกว่ามันรู้เยอะมากใช่ไหมถ้าลองไปถาม ChatGPT ถามได้ทุกเรื่องใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบชีวะเคมีปัญหาปรึกษาปัญหาทางแพทย์ เขียนโค้ดภาษาอะไรมันก็รู้เกือบหมดภาษาบางภาษาอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่โอเคมันรู้เยอะมากถ้าเทียบกับคนมันรู้เยอะมาก แต่มันหลอนเคยได้ยินคำว่า hallucination ไหมใช่ ก็คือมันหลอนน้อยลง แต่ว่าก็ยังมีโอกาสหลอนอยู่ดี ต้องระวังเช่น ถ้าไปขอให้มันสร้างreference อย่างเงี้ย citation มันยังหลอนอยู่พอตัว ต้องเช็คดีๆนะผมไม่อยากจะเล่าเยอะมีเด็กที่ผมรู้จักว่าแบบไปเชื่อหมดเลยมันแบบมันเจน reference ที่มันไม่มีอยู่จริงเลยหนังสือที่ไม่มีอยู่จริง ก็หลอนน้อยลงแล้ว แต่ก็ยังมีบ้างแล้วแต่ตัว แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคืออย่างที่เห็นเมื่อกี้โมเดลมัน randomly generate เพราะงั้นมันมีโอกาสที่มันจะ generate อะไรที่มันไม่จริงอยู่ด้วย แล้วบางทีเราต้องการสิ่งนั้น เพราะว่าบางโดเมนเช่นการสร้างเรื่องราวเราต้องการให้มันสร้างเรื่องราวที่ไม่มีอยู่จริงเพราะงั้นมันเลยแบบมัน hallucination มันลดลงในโดเมนในเรื่องที่สำคัญ แต่ว่ามันยังเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลอยู่เป็นพฤติกรรมของโมเดล อีกอันหนึ่งคือโมเดลมันมีความสิ่งที่เขาว่าจะคือแบบเป็นรอยหยักอ่ะมันไม่เรียบในความฉลาดของมัน เช่น ไม่เชิงดูตัวอย่าง 9.1 มากกว่า 9.9 มาใช่ มองเป็นอะไรใช่ ใช่ หรือมีอย่างอื่นไหมมีอะไรที่แบบ 9.1 มากกว่า 9.9 มาเวอร์ชันอย่างเงี้ยใช่ไหมเวอร์ชันก็ใช่แต่ว่า ถ้าถามคนทั่วไปมันก็ยังมีโอกาสพลาดแบบนี้บ้างหรือว่าสมัยก่อนพลาดบ่อย R ใน Strawberry อย่างเงี้ยมันนับ 2R แต่มันเป็น TR ปัญหาหลักๆคือโทเค็นไนเซอร์นั่นแหละมันโทเค็นไนไม่ค่อยดีมันโทเค็นไน1เป็น11อะไรแบบนี้มันเลยหลอนแต่ทีนี้อันนี้ดีมากที่บอกเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยปัญหาชาวหรือเปล่า มันมีทั้งที่ไม่ใช่ปัญหาชาวด้วย เช่น โปรแกรมมิ่งบางภาษาที่มันมีน้อย มันก็จะเขียนได้ไม่ดี ไม่แน่ใจว่ารู้จักอย่าง Ruby เคยได้ยิน Ruby ไหม Ruby เป็นภาษาเว็บอันหนึ่งกัน Ruby เรียวออเรียวเมื่อเทียบกับ JavaScript มันจะไม่ค่อยเก่งไม่เท่ากัน เพราะว่ามีข้อมูลได้ไม่เท่ากัน ภาษา Ruby หรือภาษาเฉพาะทางมากๆ อย่างบริษัทที่ใช้ OCaml มั้ง OCaml บางบริษัทมันใช้ภาษาเฉพาะทางเนี้ย หรือภาษาเก่าๆอย่าง Fortran อะไรแบบนี้มันก็จะโค้ดได้ไม่ค่อยดีเท่ากับภาษาอย่าง JavaScript TypeScript Python อย่างเงี้ยมันก็คือจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างหรือว่าถ้าคุณไปถามแบบ เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้อย่างไม่รู้ว่าแบบการ์ตูนที่มันไม่เคยรู้จักแบบมันไม่ดังอย่างเงี้ย ตัวละครเงี้ยมันก็อาจจะไม่รู้จัก อะไรประมาณนั้นมันก็จะมีแบบมันยังแจกอยู่บางเรื่องมันเก่งบางเรื่องยังข้อจำกัดหรือแบบเรื่องเกี่ยวกับแบบสปาเชียลหมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับทิศทางอะไรแบบเนี้ย 3D มิติอาจจะยังไม่ดีโอเคยังมีข้อจำกัดที่อาจจะต้องไปเรียนรู้กับมันแต่ข้อจำกัดมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือเราไม่เข้าใจมันนี้แบบอาไซอันนี้คือผมเอามาใส่เพิ่มเองอันนี้แอบเก่าแล้วแต่ผมชอบผมอยากจะพูดให้นิดนึงคือ มันคือเรารู้ว่ามันสร้างยังไง เรารู้ว่า GPT สร้างยังไงใช่ไหมเรารู้ว่า Transformer เรารู้ว่าเทรนยังไง แต่เราไม่เข้าใจมัน อันนี้คือสมัยก่อนมันบอกว่ามีคนมาบอกว่า Chat GPT ขี้เกียจนะใช่แป๊บนะโอ้เอาอันนี้ไม่ได้หาเปิดตรงนี้ไม่ได้เปิดที่เขียนไม่ได้โชว์แบบโอเคปรับหายโอเคมาแล้วคือเดี๋ยวผมไฮไลท์ก่อนอันนี้คือทวิตเตอร์เขาบอกว่ามันมีในช่วงปี2023เนี่ยมีคนมาบ่นว่า GPT มันขี้เกียจขึ้น แต่ก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตเลยนะ เราไม่รู้หรอกเราไม่ได้ intentional แต่ว่าโมเดลมัน unpredictable เนี่ยนะแต่ว่าแม้กระทั่ง Chat GPT คนสร้างเองอ่ะเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดมัน unpredictable เออ
อันนี้คือผมอยากจะให้โน้ตไว้เพราะบางทีอาจจะได้ยินเฮ้ยเนี่ยมาทำความเข้าใจ transformer กันเถอะ อะไรแบบเนี้ย มันไม่แปลว่าทำความเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจว่าทำไมมันฉลาด มันยังมีแกลบแบบนี้อยู่เราไม่รู้ว่าทำไมมันฉลาดได้เพราะว่าอะไรมันเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมาก เราไม่สามารถเข้าใจข้อมูลได้หรอกแต่แบบเนี้ยแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่อันนี้สมัยก่อนมาสมัยนี้ล่าสุดเหมือนกันอย่างเงี้ย มันมีคนมาบอกว่าเอ้ยคอร์สโฟเนี่ยมันก็อตเนิร์ฟแบบมันแย่ลง แต่ว่าก็มีคนจากแอนโทปิกมาบอกว่าไม่เราไม่ได้เปลี่ยนเลยนะมันไม่ได้เปลี่ยนได้พอดีเอาเหรอได้ไหมโอเคมาต่อก็คือสำคัญคือเราไม่ค่อยเข้าใจ อยากให้ลองเดาข่าวลือมาทำไมมันขี้เกียจหรือมันแย่ลงในช่วงนี้ มันไม่ยอมตอบคำถามอะไม่แน่ใจว่ายังเคยจำได้ไหมในช่วงนั้น ในช่วงปลายปี2023บางทีมันจะไม่ยอมตอบคำถามแบบไปเจนเอาเอง ไปตอบเอาเองมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไร แต่ว่าก็มีคนสมมุติฐานว่าเพราะเป็นช่วงปลายปีมั้งในช่วงแบบเดือนธันวาวันหยุดเยอะเลยขี้เกียจทำงานอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นในกรณีของคอร์สก็มีคนสมมุติฐานว่าคอร์สเนี่ยมันเป็นชื่อฝรั่งเศส ถ้าคุณรู้เกี่ยวกับฝรั่งเศสหรือรู้เกี่ยวกับยุโรปอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่เป็นไรแต่จะบอกให้ฟังว่าช่วงเนี้ยเขาจะหยุดงานกันเยอะช่วงเดือน7เดือน8เนี่ยบริษัททางยุโรปเขาจะหยุดงานกันเขาเลยเนี่ยเดือน7เดือน8เนี่ยตุลาเดือนเขาโมเดลเลยขี้เกียจ ก็ว่ากันไปแต่นั้นคือข่าวลือก็คือพูดง่ายเราไม่เข้าใจหรอกหรือบางทีมันแบบพอใช้ไปนานๆแล้วเราดันเห็นในสิ่งที่เราไม่ชอบมันมีความแรนดอมอยู่โอเคถัดไปคือสิ่งสำคัญคือโมเดลมันไม่มีความจำสิ่งที่มันรู้คือเฉพาะสิ่งที่อยู่ใน context window เท่านั้นอันนี้คือสำคัญมากๆเดี๋ยวจะเป็นธีมที่เราจะพูดถึงในคาบหน้าและคาบถัดๆไปว่าอะไรก็ตามที่ไม่อยู่ใน context window โมเดลมันไม่รู้เกี่ยวกับเรานะเช่นถ้าเราบอกชื่อไปแล้วเราไม่ใส่เข้าไปใน context window อย่างเงี้ยไปคุยกับมันใหม่มันลืมตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพพอไปเห็น API เห็นโค้ดแล้วจะเข้าใจว่าทำไมแต่ว่าหลักๆคือถ้าไม่อยู่ใน context window มันลืมโอเคสุดท้ายคือโมเดลมันโดนหลอกได้อยู่บ้างเช่นใช่ไหมใช่นั่นแหละเราสามารถหลอกให้มันไปสร้างระเบิดอย่างนู้นอย่างนี้ได้เพราะงั้นมันก็ยังแบบเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับเซฟตี้พูดให้ฟังอยู่โมเดลยังโดนหลอกให้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้บ้างโอเคมีอ s ไซน์นิดนึงเคยได้ยินคำว่าสล็อปมั้ยอาจจะไม่เคยได้ยินสล็อปมันเหมือนคนมาใช้ด่าสิ่งที่ AI Gen พูดง่ายๆว่าคุณภาพแย่ไม่แน่ใจว่าคนไทยใช้ไหมแต่ที่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่าสล็อปว่าแบบใช่เขาก็จะใช้คำว่าที่ต่างประเทศเขาใช้คำว่าสล็อป AI สล็อปประมาณนั้นเกลื่อนสแปมประมาณนั้นก็คือพูดง่าย AI มันยังแบบถ้าในเชิงเทคมันจะมีลักษณะของมันอยู่ เช่น ChatGPT ชอบใช้คำว่า del ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเจอบางทีใช้คำว่า del เยอะ del อะไรแบบนี้ใช้คำนี้เยอะหรือว่าถ้าเป็นคอร์สจะแบบ you are absolutely right มันจะมีแพทเทิร์นของมันที่อ่านแล้วรู้ว่าเฮ้ย AI Gen แล้วคนก็จะชอบบอกเนี่ย AI Gen มันไม่ดีสล็อปมันจะมีมันเหมือนมีเฟเวอร์ของมันอยู่อะไรประมาณใช่หรือว่าอีกอันนึงอันนี้ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เลยมันจะชอบใช้ m dash เวลาแบบใช้เป็นตัว dash ยาวๆเงี้ยรู้เลยว่า AI Gen ประมาณนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในภาษาไทยเท่าไหร่ไม่มีในภาษาไทยแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าใช้เป็นแบบ m dash รู้เลยว่า AI Gen เพราะงั้นสรุปคร่าวๆเนี่ยคือ LM มันก็แบบมันมีลักษณะของมันเองอยู่แล้วเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันเราต้องเรียนรู้แล้วเดี๋ยวจะมีพูดเยอะว่าแทบจะเป็นแต่ละหัวข้อเลยว่าจะจัดการกับมันยังไงโอเคเรื่องถัดไปคืออยากจะพูดให้ฟังนะคือสิ่งสำคัญคือตอนนี้ AI มันไปเร็วมากสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องรู้ว่ามีเจ้าไหนบ้าง
โอเคนะอยากให้ฟังไว้เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเรียนรู้แล้วต้องค่อยๆเรียนว่าเอ้ยเนี่ย มันมีเจ้านู้นเจ้านี้เจ้านั้นโมเดลเจ้านู้นทำอะไรได้บ้าง เจ้าไหนดีกว่ากัน โอเค อันดับแรก3 เจ้าใหญ่ OpenAI Anthropic แล้วก็ของ Google Gemini เรารู้จักทุกเจ้าเนาะทีนี้สำหรับเราสิ่งสำคัญคือ Cloud Service Provider OpenAI อยู่กับ Microsoft Azure Anthropic อยู่กับ AWS Amazon แล้วก็ของ Google Cloud ด้วย เขาใช้ทั้งสองเพราะงั้นแปลว่าอะไร ถ้าคุณมี Azure คุณเข้าไป Access OpenAI ได้ ถ้าคุณใช้ Cloud ถ้าคุณมี AWS ใช้ AWS เข้าไป Access Anthropic ได้ หรือว่าเข้าไปถ้าใช้ Google Cloud Access Anthropic ได้ แล้วก็ Gemini ก็อยู่ Google Cloud นั่นคือมุมมองหนึ่งว่าใน3 เจ้ามันมีแบบ Cloud Provider หลัก ทีนี้ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คำถามดีมากก๊อกคือมันเป็นของอีลอน แต่ว่ามันยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ว่ามันเริ่มมาแล้วแหละ ถ้าคุณใช้ Twitter คุณจะเจอ นี่คืออีลอนเนาะเขาก็บอก3 เจ้าใหญ่ก๊อกมันยังไม่ใหญ่สักทีหรอ ก็คือมันยังไม่ใหญ่ พอดูนี่คือ adoption rate จะเห็นว่า XAI เนี่ยตัวก๊อกเนี่ยมันน้อยมาก ยังไม่ค่อยมีคนใช้ในขณะที่แบบ OpenAI Anthropic Google เนี่ยมันมีคนใช้ค่อนข้างเยอะ ใช้ของตัวเองอีลอนมีของตัวเองเขาสร้างเองเลยเขาแบบมีแบบใหญ่มากเขาชอบอวดมากสร้างเองเลยเพราะงั้นเลยแบบพอมีของตัวเองผมเลยแบบในอนาคตอาจจะตามมาเมตาก็อย่างเงี้ยเมตาก็มีของตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเจ้าใหญ่ส่วนมากจะมีแบบ Cloud Provider อยู่ตอนนี้ทีนี้ผมอยากจะอธิบายในมุมมองของผมว่าในแต่ละโมเดลมันต่างยังไงอันนี้มุมมองของผมนะแล้วก็อาจจะไม่เป็นจริงในหลังจาก GPT-5 ออกมาอันแรกสุดก่อนเลยอันนี้น่ายังเป็นจริงอยู่ต่อให้ GPT-5 มาอันแรกสุดคือ OpenAI เนี่ยเป็นโมเดลที่น่าจะฉลาดที่สุดแล้วใช้คำอย่างนี้ฉลาดในแบบไม่ in general แบบแก้ปัญหาพวกโปรแกรมมิ่งโคดดิ้งแล้วก็เลขด้วยฉลาดในเชิงนั้นถ้าใช้ตัวที่มันเป็นตัวฉลาดที่สุดเดี๋ยวพูดถึงว่ามีโมเดลอะไรบ้างทีแล้วก็มันทำตามคำสั่งได้ดีที่สุด อันนี้อาจจะอธิบายยากนิดนึงเพราะเรายังไม่เคยใช้แบบทำตามคำสั่งเช่นบางทีเราต้องการให้โมเดลเจเนเรตคำตอบแบบฟอร์แมตแบบเนี้ยเช่นบอกว่าให้คำตอบขั้นด้วยคอมมาสมมุติตอบคำตอบตอบ2 คำและให้ขั้นด้วยคอมมาแล้วไม่มีเว้นวรรคเนี้ย GPT series จะทำได้แม่นยำที่สุดในรู้สึกที่ทำมาดีกว่าอีก2 เจ้า Gemini ตัวเล็กโดยเฉพาะตัวเล็กนะมันแบบขอแค่แบบเจนแล้วก็คอมมาแล้วก็เจนอีกคำหนึ่งมันก็ยังแบบหลอนอยู่ได้เมื่อเทียบกับ GPT มันแล้วก็เวลาคำสั่งอะไรแบบนี้มันทำตามได้ค่อนข้างดีที่สุดจากประสบการณ์การใช้มาถัดไปคือ Anthropic เนี่ยจะดีในเชิงโคดดิ้งดีที่สุดตอนนี้กับพวก agentic task คืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที agentic คือการทำใช้อุปกรณ์แล้วก็ผมใช้คำว่า soulful หมายถึงว่ามันมีความเป็นมนุษย์มากที่สุดแต่อันนี้ก็ไบแอดอยู่แล้วผมมีไบแอดนิดนึงว่ามันเหมือนมนุษย์มากที่สุดโอเคแล้วสุดท้าย Gemini ก็คือมี memory ดีที่สุด context window แล้วก็แบบ multi model ดีที่สุดพวกแบบเห็นรูปภาพอะไรแบบนี้วิดีโอเมื่อกี้แต่ว่าเขาบอกว่า GPT-5 เนี่ยจะออกมาแบบ multi model ดีมากเดี๋ยวมาดูกันว่ามันดีขนาดไหนแต่ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนว่าถ้าคุณต้องการใช้เมมโมรีใหญ่ๆให้ไปดูของ Gemini ถ้าคุณต้องการใช้วิดีโอ Analysis ใช้ของ Gemini ถ้าคุณต้องการใช้เขียนโค้ดหรือทำ Agentic Anthropic ถ้าอย่างอื่นอาจจะเป็น OpenAI ทั่วๆไปทีนี้เราจะมาดูในแต่ละโมเดลกันผมขอเข้าไปดูในแต่ละเราจะขอพูดนิดนึงเพราะว่าโมเดลมันเยอะมากสมัยนี้โดยเฉพาะ OpenAI ผมอยากจะแนะนำหน่อยโอเคจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องแนะนำ OpenAI เพราะว่าเดี๋ยว GPT-5 ออกมาแล้วมันน่าจะมาแทนหมดเลยแต่ขออธิบายว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างเช่นมันเยอะมากของ OpenAI เนี่ยดูมีไม่รู้กี่โมเดลแต่ผมอธิบายคร่าวๆก่อน 4.1 คือโมเดลที่ดีที่สุดในการใช้งานทั่วไปโคดดิ้งตอนนี้ถ้าคุณใช้ใน Copilot นี่คือ 4.1 เขาจะได้ใช้ 4.1 O3 คือโมเดลที่ฉลาดที่สุดของ OpenAI เป็น Listening Model ว่ากันอีกทีครับนะ Listening Model แล้วก็มี O4 mini ด้วยครับเข้ามาฟังได้เข้ามาเลยครับแล้วก็
ก็ท้ายคาบแล้วใกล้จบแล้ว ก็พูดเรื่องโมเดลของ OpenAI ให้ฟังอยู่ แล้วก็มีแบบอย่างเงี้ย GPT 4.1 O3 แล้วก็มีพวกโมเดลที่แบบทำถ้าใครใช้แชทอย่างเงี้ยมันจะเป็น Chat GPT 4o โอเคเพราะงั้นมันก็มีอีกตัวหนึ่งอีกแต่ในอนาคตหวังว่า GPT 5จะออกมาทีนี้ มาดูเจ้าถัดไปคือ Anthropic มีโมเดลอยู่2ตัว 4.1 คอร์ส 4.1 เพิ่งออกมาเลยเมื่อวานนี้ แต่ว่าหลักๆคือมีโมเดล2ตัวชื่อโมเดลชื่อ Opus กับโมเดลชื่อ Sonnet เวอร์ชัน4แล้วเขาบอกว่า Sonnet 4.1 น่าจะออกเร็วๆนี้เหมือนกัน วิธีจำง่ายๆคือ Opus คือโมเดลตัวใหญ่ และในใหญ่ไม่ใช่ใหม่ใหญ่ใหญ่ อันนี้คือตัวไซส์กลาง ใหญ่คือแพงกว่า แล้วก็จะดีกว่าในเชิงความฉลาดโอเคนะประมาณนั้น แต่ว่าอยากให้จำชื่อให้คุ้นเคยกับชื่อไว้ว่าโอเคของ Anthropic เรามีคอร์ส Opus เวลาได้ยิน Opus Opus คือตัวใหญ่ แล้ว Sonnet คือไซส์กลางที่เขียนโค้ดเยอะๆเวลาใครใช้อย่างแบบ Lovable อะไรแบบเนี้ย Cursor จะใช้ Sonnet เป็นหลักโอเคนะคือของ Anthropic ตอนนี้มี2ตัวจริงๆมีตัวเล็กแต่เขาไม่เคยอัปเดตตัวเล็กสักทีตัวเล็กเนี่ย Haiku 3.5 ไม่เคยอัปเดตเลยไม่รู้ทำไมคงแบบไม่คิดว่าไม่คุ้มแต่นี่คือ2ตัวหลักๆ 4.1 เพิ่งออกเมื่อคืนนี้เลยสุดท้ายของ Google Google Gemini มี3ตัวหลักๆคือตอนนี้ Gemini 2.5 คือเวอร์ชันล่าสุด 2.5 Pro คือตัวใหญ่สุดของ Google แต่เป็นไซส์กลางนี่คือไซส์กลางไซส์จะเกี่ยวกับราคาด้วยเดี๋ยวได้เห็นราคากันในทีอาทิตย์หน้าแฟตคือตัวเล็ก 2.5 แฟตแล้วก็แฟตไลท์เล็กมากเพิ่งออกมาได้ไม่นานเล็กมากสุดหลักๆคือยิ่งเล็กยิ่งถูกและเร็วไซส์กลางก็ยิ่งแพงจริงๆ Google มันมีแบบไซส์ใหญ่แต่เขาไม่เคยปล่อยออกมาชื่อ Ultra ไม่เคยปล่อยออกมาสิแต่ว่านั่นคือหลักๆถ้าเกิดอยากจะใช้เนี่ย 2.5 Pro ดีที่ต้องการความสามารถก็ใช้ 2.5 Pro ตอนนี้ต้องการให้รู้ชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวได้เห็นหลายอย่างพอเรียนไปเราจะใช้ในคาบนี้เราจะใช้แฟตไลท์เป็นหลักเพราะมันเล็กแล้วมันถูกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมจะต้องจ่ายเครดิตให้เองทีนี้มันมีหลายโมเดลมากเดี๋ยวนี้ Open Source โดยเฉพาะล่าสุดใช่ไหมอย่างวันนี้เมื่อเช้านี้ข่าวใหญ่สุดเลย OpenAI ปล่อย Open Source โมเดลออกมาในรอบไม่รู้กี่ปีชื่อ GPT OSS เพิ่งออกมาเลยเช้านี้กลางคืนเมื่อวานซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สรุปสั้นๆส่วนตัวไม่ค่อยดีขนาดนั้นแต่ว่ามันมีหลายเจ้าจากจีนอาจจะเคยได้ยินมากเนาะ DeepSeek ต้นปีคิมิแล้วก็มีเจ้าใหม่ชื่อ Z.AI มั้งของจีนเหมือนกันโมเดลชื่อ GLM 5.5 อะไรประมาณนี้ซึ่งดีมากเหมือนกันแล้วก็มีของ Qwen คือ Alibaba เคยได้ยิน Alibaba ByteDance ของ TikTok ก็มีโมเดลเหมือนกันGemma ของ Google Llama ของ Meta Mistral ของบริษัทของฝรั่งเศสบริษัทเดียวบริษัทจะ EU บริษัทเดียวแล้วก็มี Cohere ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดถึงแล้วของแคนาดาแต่ก็มี Open Source Ecosystem แต่ส่วนมากคือโมเดลจากจีนจะนำเป็นหลักสุดท้ายโมเดลของไทยเองมีใครรู้จักโมเดลเจ้าไทยมั้งมั้ยใช่ประมาณนั้นแต่ผมไม่ขอพูดแทนพวกเขาแล้วกันว่าเขาทำหรือไม่ทำเพราะอะไรแต่ว่าหลักๆเลยมีของไทยอยู่เช่น Open Thai GPT ไทฟูนเคยได้ยินไทฟูนไหมของ SCB บริษัทสีม่วง SCB ปทุมมาไม่ใช่ปทุมมาของ Nectech หลังบ้านเราโอเคปทุมมาของ Nectech ซึ่งขอพูดสั้นๆวันนี้ผมรู้จักคนทำพอตัวของ Nectech ของ SCB ซึ่งเอาง่ายๆถ้าคุณต้องการใช้ภาษาไทยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมองโมเดลไทยนะพวกนี้มันไม่ดีเอาง่ายๆแล้วขอโทษด้วยนะใครที่ฟังอยู่ผมรู้จักคนปทุมมาเยอะก็แต่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดต้องการใช้ภาษาไทยสำคัญก็ไปใช้ Qwen ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วโมเดลพวกนี้มันเทรนมาจากโมเดลตัวอื่นอีกทีใช้ Qwen ก็ได้ถ้าต้องการใช้ Open Source คือพวกนี้เป็น Open Source จริงหรือถ้าเกิดยอมจ่ายก็ใช้ของ Gemini ของ Anthropic ก็ได้แต่ว่าคือผมไม่ค่อยแน่ใจว่าแต่ละเจ้าstrategic คืออะไรที่เขาต้องการจะเทรนโมเดลต้องการมีโมเดลสัญชาติไทยเพราะไงก็เอาตรงๆว่าสู้ต่างประเทศไม่ได้ต่อให้เป็นภาษาไทยใช่
ใช่เพราะงั้นก็แต่ว่ามีไว้อยู่บางทีเขาจะเราก็รอดูตามต่อไปครับ Nextech เขาก็อยากจะทำของเขาเองทุมมาครับแต่อันนี้ความคิดผมเนาะเขาอาจจะถามคุยกับ Nextech เขาอยากจะพูดอีกอย่าง แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะโชว์นี้ให้ดูมันมีพวกแบบleader board อยู่มาแต่ว่าก็อย่าไปเชื่อเยอะ leader board แต่ว่าเดี๋ยวเราได้ใช้สำหรับการบ้านปิดก่อน leader board คือจะให้คนเข้าไปโหวตนี่คือตัวอย่างหนึ่ง leader board แบบโหวตเช่นตอนเนี้ยถ้าเป็นตอบคำถามเทคสูงที่สุดคืออย่างเงี้ย Gemini ดีที่สุด O3 4O 4.5 Qwen Gawk อะไรแบบเนี้ย Anthropic แล้วก็มีเว็บเดฟเดี๋ยวพูดให้ฟังทีสำหรับการบ้านเราจะต้องเข้าไปโหวตดูบ้างให้เราเข้าไปโหวตการบ้านแรกจะให้เข้าไปโหวตเว็บเซิร์ช Image Editing ก็มีหลายเจ้าทุกอย่างเปลี่ยนไปบางเจ้าก็ไม่เคยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็หายไปอีกเว็บหนึ่งที่อยากจะแนะนำในการดูว่าโมเดลไหนใช้เยอะคือเว็บ Open Router มีใครรู้จักเว็บนี้มา Open Router Open Router คือเว็บที่เหมือนแบบรวมหลายๆโมเดลเข้ามาจ่ายเงินทีเดียวใช้ได้ทุกโมเดลเห็นนะเช่นเนี่ยมันเหมือนเป็นอย่างเงี้ยจ่ายทีเดียวใช้ได้ทุกโมเดลแล้วก็โมเดลใหม่ๆมันมีมาตลอดผมโชว์ ranking ก่อน ranking คือดูจาก usage จริงๆเราเห็นว่าเจ้าไหนใช้เยอะสุดอย่างเงี้ยจะเห็นว่ามันใช้ไปในเดือนที่ผ่านมาใช้ไปกี่โทเค็นCossonet มีคนใช้เยอะสุดผ่าน Open Router แบบดูหลักโทเค็นต่อมาเป็น Gemini Fat อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีโมเดลใหม่ที่ยังไม่ออกตัวมานะของเจ้าไหนไม่รู้ชื่อ Horizon Beta อย่างเงี้ยคือข้อดีคือบางทีเราจะเห็นเขาเรียกว่า Stealth Model Hit Secret Model ที่เขาเอามาทดลองก่อนโดยยังไม่ประกาศว่ามันคือโมเดลของเจ้าไหนมีคนคิดว่านี่คือ GPT-5 ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่คือ GPT-5 ออกมาให้ลองก่อนเราก็แบบเนี่ยแต่เรามาดูเช็คได้ว่าโมเดลไหนมันดังเรื่องไหนมันมีแบบ leader board หลายอย่างนี่คือ This Week แล้วก็มีแบ่งเป็นแบบ market share category เราสามารถกดเข้าไปดูอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้โมเดลอย่างเงี้ยมันคือเว็บนี้มันดีคือจะได้เห็นว่าตามไทม์ไลน์มันออกมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเพิ่งออกเมื่อเช้าเมื่อกลางคืนขอโทษทีครับ GPT OOSS 120B 20B อย่างเงี้ยแล้วก็มีคอร์ส 4.1 Poisson Beta อย่างเงี้ยเนี่ยคอร์สมันเป็นโมเดลที่มาเก็บข้อมูลเฉยๆแล้วก็มีหลายโมเดลเราสามารถเข้าไปคุยได้แต่ต้องจ่ายเงินก่อนนะอย่างเงี้ยถ้าอยากจะเข้าไปคุยกับ OpenAI ตัวล่าสุดแล้วก็แชทได้เมื่อเช้าผมแชทอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถคลิกได้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบอะไรใหญ่กว่ากันก็สามารถทดสอบได้นี่ผมจะไม่โชว์เยอะอะไรแต่ว่านี่คือเว็บที่เราจะใช้กันเพราะว่ามันใช้ได้ทุกตัวผมจะจ่ายเงินให้แล้วก็ใช้เว็บเนี้ยในการใช้ทดสอบโมเดลต่างๆแล้วก็มีแชทอยู่แล้วก็ทดสอบได้แต่หลักๆคืออยากจะโชว์เรื่อง ranking จะได้เห็น usage ว่าโมเดลไหนคนใช้เยอะสุดตอนนี้จะเห็นเทรนด์ที่ต่างไปเรื่อยๆแต่หนึ่งอย่างคือเว็บเนี้ยไม่ควรจะไม่ค่อยใช้ OpenAI ในเว็บนี้กันเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนจะมันต้องใช้ OpenAI key อยู่ดี OpenAI ไม่ยอมปล่อยเลยจะไม่ค่อยเห็นของ OpenAI อยู่แต่ก็จะเห็นแบบเว็บต่างของเจ้าต่างๆอยู่โอเคนั่นคือ Open Router สุดท้ายสิ่งหนึ่งที่อยากจะไฮไลท์คือเรื่องราคากับความฉลาดเดี๋ยวพอไปสิ่งหนึ่งที่ไฮไลท์ก็คือเราจ่ายตามโทเค็นที่มาที่บอกเมื่อกี้นี่คือ1 ล้านโทเค็นคิดเป็นเงินเท่าไหร่เช่นโมเดลส่วนมากเนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ย5 เหรียญต่อ1 ล้านโทเค็นโดยเฉลี่ย Input Output ยังไม่เรายังไม่ลงรายละเอียดอาทิตย์หน้าว่าคิดราคาไงแต่ว่าโดยปกติแล้ว1 ล้านโทเค็นจะเสียประมาณ5 เหรียญก็คือเท่าไหร่วะ150 200 บาทตีไปซึ่งก็โมเดลส่วนมากจะประมาณเนี้ยแล้วเดี๋ยวนี้โมเดลบางตัวจะเสียแค่ประมาณ 0.1 อย่างเงี้ย Fat Light 0.1 ต่อ Input Token ก็จะค่อนข้างถูกแต่ก็ยังไม่ถูกขนาดนั้นก็คือยังค่อนข้างแพงอยู่ใช้โทเค็นเยอะอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเนาะโมเดลดูทั้งแบบความฉลาดกับราคาด้วยจะเป็นธีมหนึ่งเหมือนเวลาเราเดฟเนาะต้องคำนึงถึงคอส accuracy แล้วก็ latency สุดท้ายโดยเฉพาะการบ้านสิ่งสำคัญคือเราจะรู้จักโมเดลพวกนี้มันเยอะไปหมดเลยทำความรู้จักยังไงก็ไม่มีอะไรนอกจากต้องใช้มันครับไม่ต้องไปดูเบนมาร์กเยอะเบนมาร์กมันบอกอะไรเราไม่ได้จริงอ่ะเบนมาร์กมันเดี๋ยวนี้มันเกมกันทั้งนั้นมันหลอกเราใครเคยเห็นมีมฟอร์แมตนี้มั้ยรู้จักมีเบลเชฟมีมิดวิดมีมก็คือพูดง่ายๆคือคนฉลาดกับคนไม่ฉลาดมันทำเหมือนกันคือวิธีที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจโมเดลพวกนี้คือให้ไปเล่นกับโมเดลเพราะงั้นนั่นคือจะเป็นการบ้านแรกทุกคนจะได้เล่นกับโมเดลผ่านพวกranking เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีการบ้านแรกเพราะงั้นก็จะ
อยากให้คุ้นเคยกับโมเดลพวกเนี้ยไม่ต้องไปเชื่อเบนมาร์กมากต้องไปทดสอบด้วยตัวเอง มีพร้อมที่ทดสอบตัวเอง ใช้จะเข้าใจมันมากขึ้น โอเคโอ้ผมทำสไลด์อันนี้ผิดสุดท้ายคอร์สโลจิสติกมาพูดถึงว่าวิชานี้จะเรียนอะไรกันบ้างเพราะใครที่เผื่อสนใจเข้ามาเรียนนะครับ เราตอนนี้มีคนลงแค่คนเดียวเผื่อสนใจเข้ามาเรียน อันดับแรกสุดเว็บไซต์ผมก่อนเว็บไซต์กับตารางเว็บไซต์กับตารางโอเคเว็บไซต์คืออันนี้เนาะต่อให้ไม่อยากลงก็ยังตามบน GitHub ได้ผมมีจริงๆไอ้ลิงก์มันมีทุกลิงก์แต่ว่าเนื้อหายังทำไม่เสร็จดีทำเสร็จแค่ดูจากการบ้านนี่คือเสร็จแล้วการบ้านแล้วก็เนื้อหาเนี่ยอยากจะพูดคร่าวๆว่าในครึ่งแรกคือจะทำพวกเกี่ยวกับเป็นเราจะเรียนเทคนิคเราจะเรียน building block ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นพวก building block ว่าเรามีอะไรไปใช้บ้างในครึ่งหลังเราจะเอา building block เนี้ยมาต่อยอดจะเป็นพวก case study ซะเยอะอย่างพวก coding agent coding กับ AI แล้วก็ knowledge agent ถ้าเคยได้ยิน deep research แล้วจะมีเรื่องที่แบบอย่างที่บอกว่ามันจะคล้ายๆให้ลงคล้ายๆ web dev แล้วจะมี web secure แต่เป็น agent security observability หรือพวก profiling ว่าเราจะดูแบบข้อมูลเข้าออกยังไง data file well แล้วก็จะมีแบบ use case ที่เป็น multi model agent ถ้าใครเคยเห็นของกอล์ฟอาจจะไม่เคยอันนี้อะไรแบบนี้อยากจะทำให้ถึงอย่างนั้นหวังคนทำยังทำไม่เสร็จแต่หวังว่าจะทำเสร็จและสอนทันว่าจะทำแบบจนถึงแบบพวก voice agent ได้แล้วก็จะปิดท้ายพวกเรื่องเกี่ยวกับแบบ UX UI นิดหน่อยแล้วก็มองว่าอนาคตระหว่าง AI กับคนจะเป็นไงนั่นคือที่วางแผนคร่าวๆเรียน building block ก่อนและหลังจากนั้นก็เอาไปทำก็เนื้อหาก็ค่อนข้างจะบอกตรงๆว่าเนื้อหาค่อนข้างจะอัปเดตหมดผมมีของเทอมที่แล้วนี่ของเทอมที่แล้วใครสนใจไปเรียนก่อนได้แต่ว่าจะไม่ค่อยเหมือนคือเทอมเนี้ยผมจะเน้นที่แบบเป็น use case เป็นใช้จริงมากขึ้นจะเป็นแบบ hand on โค้ดเยอะมากขึ้นเมื่อเทียบกับเทอมที่แล้ววิชา 409 จะเป็นแนว research ซะเยอะนี่คือคลาสจากที่แล้วมันแบบมีแบบ research แบบอย่างเงี้ยมีที่เป็น research มีที่เป็น reasoning model มีแนว research เนื้อหาส่วนมากจะแบบเอามาจากงานวิจัยซะเยอะแต่ว่าของเทอมเนี้ยจะไม่ค่อยมีงานวิจัยละจำเป็นแบบโค้ดซะเยอะถ้าอยากได้ hand on เพราะเราเป็นคลาสชื่อ AI engineer เนาะแต่ว่าเข้าไปดูได้ถ้าเกิดอยากได้อะไรเก่าๆที่แบบพวกเนื้อหาเพิ่มแต่ว่าเนื้อหาแม้กระทั่งครึ่งแรกผมก็อัปเดตมาเยอะทีนี้อันนี้เป็นมีมนิดหนึ่งคือผมสอนของ Soft End ด้วยตัวเนี้ยแล้วอาจารย์ท่านหนึ่งที่ Soft End เขาบอกว่าจะเปิดวิชาได้จะต้องมีเทคบุ๊กด้วยผมก็เลยมีเทคบุ๊กมาให้ว่าโอเควิชานี้คือมีเทคบุ๊กนะชื่อเนี่ยเลย AI Engineering ปัญหาคือเทคบุ๊กมันช้าไปแล้วสำหรับ AI เทคบุ๊กนี้ออกมาต้นปีนี้แปลว่าอะไรทำเสร็จในปีที่แล้วแปลว่าเนื้อหามันก็ได้แค่ปีที่แล้วเนื้อหาที่ของปีนี้ไม่ได้เลยเช่นถ้าดูจากตารางเนี้ยที่ผมสอนเทอมที่แล้วนะโมเดลคอนเทกต์โปรโตคอลเนี้ยเป็นเรื่องใหม่ไม่มีในหนังสือเรียนแล้วหรือว่าพวกเอเจนติกอย่าง Deep Research อย่างเงี้ยไม่มีในหนังสือคือบอกตรงว่า AI มันไปเร็วมากจนกระทั่งเทคบุ๊กมันไม่ทันเนื้อหาที่ผมจะเอามาสอนจะมีบ้างที่เอามาจาก Anthropic ซึ่งเขาเพิ่งปล่อยมาในเดือนที่แล้วเพราะงั้นเนื้อหาที่จะเรียนในคลาสเนี้ยถ้าใครอยากจะได้แบบความใหม่จริงๆนี่คือคลาสที่อยากให้ตามเลยเนื้อหาแบบอย่างที่พูดไปวันนี้ทอล์คของแอนเดย์เงี้ยออกมาใน2 เดือนที่แล้วเนื้อหาที่จะใช้คือจะประมาณเนี่ยมีอัปเดตในของที่เพิ่งออกมาในเดือนที่ผ่านมาในเดือน7แล้วก็จะมีผมก็พยายามทำให้มันอัปเดตอย่างอาทิตย์หน้าพอ GPT-5 ออกมาเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังว่า GPT-5 เป็นยังไงบ้างเพราะอย่างถ้าแบบผมมีย้อนกลับไปมีตอนที่แบบ OpenAI ปล่อย O1 ออกมาก็แบบครึ่งภาคผมพูดเรื่อง O1 ให้ฟังก็จะแบบได้อะไรใหม่ๆตลอดเพราะงั้นเทคบุ๊กเนี่ยมีไว้เพื่อให้มันครบเฉยๆแต่ว่าคือผมเคยซื้อมาอ่านแล้วนะมันก็โอเคแต่ว่ามันอัปเดตแล้วหลายๆอย่างบางบทก็ยังโอเคอยู่แต่มันอัปเดตพอตัวคอร์ส requirement เอาจริงๆใช้แค่เนี้ยโดยเฉพาะคือในสำนักทะเบียนเขาไม่น่าจะเขียนว่ามีอะไรแต่ว่าถ้าให้ผมพูดจริงผมรีควายแค่2 อย่างคือคุณเขียน Python ได้พอตัวเดฟได้ต้องเดฟได้เพราะว่าจะเขียนโค้ดเยอะแต่ว่าในช่วงแรกๆจะไม่ค่อยมีโค้ดเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆจะเริ่มโค้ดแล้วก็ภาษาอังกฤษต้องได้เพราะว่าพร้อมส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษ 99% เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าโมเดลมันถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าโอเคเพราะงั้นถ้าใครสนใจอาจจะต้องเพราะว่าอย่างที่เห็นสไลด์ผมจะแบบบางทีไปตัดเอาของเขาแบบพร้อมจริงพร้อมในโปรดักชันมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะงั้น
พอต้องไปอ่านพร้อมด้วยกันผมก็ต้องพอได้ภาษาอังกฤษแต่ผมจะค่อยๆแปลให้ทุกอันเนาะเพราะงั้น requirement หลักๆต้อง Python ต้อง proficient แล้วก็ English ต้องสามารถค่อยๆอ่านตามไปได้ ทีนี้อันนี้อาจจะคุยกันได้สำหรับเพื่อให้คนมาลงเพิ่ม อันนี้คือเกรดรูบิกสำหรับวิชานี้ เพราะว่าไม่มีใครเคยเรียนกับผมมาก่อนในภาคปกติ คือเอางานก่อน 50% การบ้าน 50% โปรเจกต์ไม่มีสอบโปรเจกต์ประกอบไปด้วย 5% proposal 5% report progress report แล้วก็มี presentation 10% แล้วก็มี project report เป็นเนื้อหาดีเทลเป็น50ไม่มีสอบ 50-50 ทีนี้เกรดดิ้ง criteria ผมอาจจะอัปเดตอีกทีแต่ว่าคืออันนี้คือเกรดที่ผมอยากใช้ในวิชานี้เพราะมันไม่มีสอบส่งการบ้านครบก็น่าจะได้เต็มกันหมดไม่การบ้านไม่ยากแล้วผมอยากจะตัดที่โปรเจกต์เลยผมอยากจะเห็นว่าคุณใส่แรงไปเท่าไหร่วัดที่อย่างนั้นผมอยากจะเห็นเป็นโปรเจกต์เดียวเป็นแบบผมอยากเห็นโปรเจกต์ที่คุณสามารถไปพิชได้เวลาไปแข่งงานแฮกเกอร์ตอนแล้วแบบทำมาให้ครบที่เอาไปส่งแบบถ้าอยากไปส่งประกวด NSC อะไรแบบนี้ได้อยากให้แบบนั้นครบโปรเจกต์และแทบจะแบบยกขึ้นพอร์ตได้เพราะว่าจะมีเรียนเรื่องเกี่ยวกับเซฟตี้อะไรพวกนี้อยู่เพราะงั้นนั่นคือเป้าหมายของผมในวิชานี้เกรดดิ้งเป็นสไตล์อเมริกันคือ 90% ถึงจะได้ A F ตัดที่60แต่อันนี้บอกไว้ก่อนคือตอนที่ผมสอนซอฟต์เอ็นผมจะบอกเขาได้ตรงๆว่าคุณเรียนกับผมมาแล้วมันไม่มีใครที่เรียนแล้วจะมีปัญหาเราส่วนมากได้ B บวกขึ้นทางนั้นอยู่แล้วอ่ะคือถ้าส่งงานครบส่งโปรเจกต์แล้วผมเห็นว่าคุณทำมาโอเคก็จะไม่มีปัญหากันแต่ผมแค่เพราะว่าเทอมเนี้ยผมไม่ได้เงินจาก Google ไม่ได้เครดิตจาก Google เพราะงั้นผมจะต้องออกค่าเครดิตเองเพราะงั้นผมอยากให้คนที่มาเรียนคืออยากเรียนจริงๆแล้วผมจะได้เอาคือค่าคุณพันธ์เนี่ยเป็นค่า API มันขอไม่ได้ก็เลยจะออกให้เพราะงั้นก็อยากให้เรียนจริงมันไม่มีปัญหาครับผมมองตรงถ้ามีปัญหาก็คุยกันได้จากประสบการณ์ถ้ามีเพื่อนที่เคยเรียนผมไปลองถามได้ไม่มีใครมีปัญหาอันนี้คือพูดคร่าวๆก็อยากให้เรียนแต่เข้ามานั่งเรียนได้ครับไม่ต้องถ้าไม่อยากคอมมิตเข้ามานั่งเรียนได้เข้ามานั่งเรียนเฉยๆได้เดี๋ยวสุดท้าย Final Project ก็ถ้าเกิดอยากเรียนก็ให้คิดไว้เลยคือเป็นอะไรก็ได้อะแบบ your imagination มันคือลิมิตอะแต่ความจินตนาการของคุณคือลิมิตสิ่งสำคัญคือเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าทุกโปรเจกต์ต้องมี EVA ไอเดียเช่นคุณจะทำเกมทำ VTuber มีรุ่นพี่คุณเคยทำ VTuber ในคลาสผม AI ทำเกมทำสื่อการสอน Learning Tool Data App Writing ช่วย Agent Workflow ที่คุยกันไปในสัปดาห์นี้คือผมอยากจะบอกงี้นี่คือตัวอย่างงานผมเมื่อประมาณ13 ปีแล้วที่เรียนตอนป.ตรีในวิชาที่ชื่อว่า Virtual Intelligence Agent งานมันโคตรกากอะในสมัยนั้นผมไม่มี AI มาต้องวาดรูปเองหมดเลยทำแบ็กกราวด์ก็ไปหามาได้วาดรูปแอนิเมชันอะไรแบบนี้ภาษาอังกฤษผมก็โคตรกากถึงจะไปเรียนภาษาอังกฤษก็แบบงูปลาแล้วก็ต้องเขียนเป็นแชทบอทที่แบบเป็นรูปเบสใช้เวลาเยอะมากกับการวาดรูปประมาณแบบสัปดาห์นึงกับการวาดรูปแต่สมัยเนี้ยทุกอย่าง AI มันช่วยทำได้หมดแล้วเดฟอะไรแบบนี้ต้องแบบผมอยากเลยแบบอยากให้ Final Project เป็นแบบปี 4แล้วส่วนมากเลยแบบงานส่งทิ้งท้ายก่อนจะแบบซัมสกิทวอลเวอร์แบบเป็นงานที่อาจจะแบบเฮ้ยพอมี AI แล้วมันทำให้เป็นจริงได้มากขึ้นถ้าใครยังมีความฝันอะไรอย่างนั้นอยู่ก่อนที่จะออกไปทำงานผมมองไว้แบบนั้น Final Project และสิ่งอย่างที่บอกผมอยากจะตรวจคือมี requirement บ้างกับความตั้งใจความใส่ใจเพราะนั้นคือสิ่งที่จะ differentiate คุณกับคนอื่นในตอนนี้ที่มี AI เข้ามาช่วยคุณต้องสามารถมีแบบมีความตั้งใจแล้วก็แบบสามารถทำได้ตัวเอง pay attention มีแบบ painstakingly แบบค่อยๆมีพิถีพิถันคิดคำภาษาไทยแบบมีความพิถีพิถันและความใส่ใจกับงานที่คุณทำนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะเห็นจาก Final Project ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมก็อยากเห็นเอาออกมาให้สำเร็จแล้วเผื่อจะไปใครอยากจะไปส่งแข่งพวก NSC หรือโครงการอื่นก็คุยกันได้สุดท้ายการบ้านหนึ่งผมโชว์ให้ดูหน่อยขออธิบายการบ้านหนึ่งให้ฟังหน่อยการบ้านแรก5 คะแนนแบบชิวๆคือผมอยากให้คุณไปลองใช้ LLM ปิดก่อน LLM ต่างๆที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูบน Arena ให้ไปทดสอบ
ผมจะโชว์ให้ดูง่ายที่สุด คือ ผมอยากให้ไปทดสอบใน Arena แล้วส่งมาว่าคุณชอบโมเดลไหนกว่านั้น คือผมขออธิบายก่อน ใน Arena เนี่ย เราจะสามารถถามคำถามได้แล้ว มันจะโชว์คำตอบจากโมเดลมา2 อัน แล้วคุณเลือกได้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันผมขอลองตัวอย่างเดี๋ยวให้แต่งกร4สุภาพอะไรแบบเนี้ยผมแต่งโครง4สุภาพกร4สุภาพผมไม่รู้นะผมเขียนมั่วๆผิดจำไม่รู้ขอโทษทีครับ แต่ทีนี้ก็จะเห็นสมมติพร้อมเข้าไปปุ๊บมันจะมีโมเดล2 ตัวกำลังจะเจนคำตอบอยู่ใช้เวลาแป๊บหนึ่งไม่บอกใช่แต่ว่าคุณต้องเลือกก่อนแล้วมันถึงจะบอกว่าชื่ออะไรทำไมมันแต่งนานจังเลยวะเน็ตหวังว่าเน็ตจะไม่ล่มแต่ผมโชว์ตัวอย่างฝั่งนี้แล้วกันโชว์ตัวอย่างว่ามันเนี่ยพอบอกปุ๊บแล้วคุณต้องเลือกว่าคุณชอบซ้ายหรือขวามากกว่ากันแล้วพอเลือกเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นชื่อโมเดลอย่างนี้มันขึ้นชื่อว่าคิมิกับมิซอร์แล้วก็ให้คุณก๊อปอันนี้มาใส่ใน PDF นะใส่ใน Word แค่นี้10 คำถามให้คุณไปคิดคำถามมาอะไรก็ได้ผมมีตัวอย่างให้แล้วเนี่ยโอ้อันนี้มันไม่ขึ้นเลยเว้ยเกิดอะไรขึ้นเอา New Chat เดี๋ยวถามคำถามง่ายๆไลท์เอาภาษาอังกฤษเลยไลท์ poem about no butterfly พิมพ์ลองพิมพ์ผิดนะผมหวังว่าจะขึ้นแต่คือพอมันขึ้นแล้วมันจะมีแบบ2 โมเดลขึ้นมาไม่แน่ใจว่าทำไมมันวันนี้มันไม่ขึ้นขึ้นแล้ว butterfly ผมสเปล butterfly ผิดแต่ว่าโมเดลก็ยังแก้ได้อย่างเงี้ยพอมันขึ้นมาแล้วเราก็จะคุณก็ต้องมาเลือกว่าชอบอันไหนมากกว่ากันอาจจะตั้งคำถามที่แบบเมื่อกี้ได้แล้วถ้าเกิดแบบนี้ถ้าสมมุติอันนี้มันดีกว่าคุณก็กดไลค์ดีกว่าแล้วมันก็จะรอแป๊บนึงก็มันก็จะขึ้นว่ามันคือโมเดลอะไรแล้วพอมันขึ้นแล้วก็ใช้ก๊อปใช้สกรีนช็อตไปแปะในกระดาษอย่างเงี้ยโอเคนี่มันคือโมเดลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบางทีเราจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำโฟซัมเนี่ยบางทีมันเป็นโมเดลแปลกๆแล้วคุณก็ก๊อปอันนี้ไปแปะว่าคุณชอบอันนี้ที่สุดไม่ต้องทั้งหมดอ่ะแล้วก็ก๊อปให้เห็นว่าชื่อโมเดลคืออะไรแล้วคุณก็บอกให้เหตุผลว่าทำไมคุณชอบอันนั้นมากกว่ากันสิ่งสำคัญคือการบ้านนี้จะช่วยให้คุณแบบลองทำความเข้าใจโมเดลฟรีจะได้ลองสุ่มแล้วก็อยากจะให้คุณฝึกพัฒนาเทสของคุณจะโดยเฉพาะมันจะยากคือคุณต้องสามารถคิดได้ว่าทำไมมันดีกว่าต้องพัฒนาเทสทีนี้นั่นคืออันแรกทีนี้มันมีหลายอันเล่นแล้วสนุกได้อันที่2คือ LLM Arena เหมือนกันแต่ว่าเป็น image ให้กดคลิกตรงนี้นะให้กดคลิกตรงนี้แล้วมันจะให้สร้างรูปมาแทนแล้วผมให้ตัวอย่างไปอยู่A room with no elephant in it แล้วก็ลอง enter โอเคก็จะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นสร้างรูปโอเคนะอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ลองอ่านพร้อมนี้ดูทำไมพร้อมนี้มันยากพร้อมบอกว่าให้สร้างรูมที่ไม่มีช้างอยู่แต่ว่าให้บอกว่าทำไมรูปนี้ถึงไม่มีช้างอยู่โอเคทั้ง2 อันตอบมาได้ดีไม่มีทั้ง no elephant ไม่มีช้างอยู่คือบางโมเดลอ่ะถ้าเป็นโมเดลกากๆมันจะใส่รูปช้างเข้าไปแต่อันนี้มันตอบมาเนี่ยอะไรเนี่ย no possible hiding for pants แล้วก็ลองบอกว่าอันไหนมันดีกว่ากัน room size for some too small for small อันนี้น่าจะ no large size no target อะไรเนี่ย no elephant habitat อันไหนดีกว่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาอันนี้ดีกว่าผมก็ไม่รู้ว่าโมเดลคืออะไรโอเคลองดูก่อนแต่อันนี้คือดีปกติโมเดลมันจะกากโมเดลกากๆมันจะทำพร้อมนี้ไม่ได้โอเคฟัก1คอนเทกต์ค่อนข้างดีรีคาร์บ V3 โอเคคุณก็ก๊อปไปแปะให้เขียนมา5 อันอันนี้คือสร้างภาพถัดไปอย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างถ้าโมเดลมันไม่ฉลาดอย่างเงี้ยมันจะใส่รูปช้างมาด้วยแต่ว่าพร้อมมันบอกว่าห้ามมีรูปช้างรูมิดโนเอเลฟแฟนเอานี้แล้วก็ถัดไปเป็นเว็บอารีนาคือเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ให้คุณสร้างเว็บแทนเดี๋ยวผมลองก๊อปให้ create to delete to do app ให้ทำให้มันน่ารักโอเคจะลองภาษาไทยก็ได้นะจะได้รู้โอเคอันนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยเซ็นเมสเซจเซ็นไปแล้วค้างโอเคเพราะว่ามันต้องสร้างแอปเนาะอันนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าก็ให้ทำเหมือนกันก็รอมันช่างเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอันสุดท้ายให้ทดสอบวิดีโอโมเดลอันนี้ไม่ต้องพร้อมมันพร้อมมาให้เอง5 รูปโอเคอันนี้ใช้เวลาหน่อยเข้าไปดูในนี้ได้แต่ว่านี่คือเป็นช่องทางถ้าคุณต้องการใช้ฟรีแต่ไม่แน่ใจว่าดาวน์โหลดได้ไหมโอเคช่องทางให้คุณใช้ฟรีมันก็จะมีอย่างเงี้ยมีพร้อมแคนการูบันพาร์ทอะไรพวกเนี้ย
Dark Cave แล้วคุณก็เลือกว่าอันไหนดีกว่ากัน อันแรกไม่ค่อยดีเนาะอันนี้ก็ดีกว่าคุณก็กดคลิกไปแล้วดูว่าโอ้โมเดลอะไร VO 3ถัดไปก็มีพร้อมถัดไปเลยอะไรเนี่ย First Human Step on Mars Boot Leap Paint Oil อะไรวะเนี่ย Olympus อันไหนดีกว่ากันอันนี้ก็จะแล้วก็ถัดไปก็มีพร้อมหรือคุณจะซับมิดพร้อมตัวเองก็ได้ คุณก็พิมพ์ลงไปได้แต่ผมขี้เกียจก็ซับมิดแล้วคุณก็ลองดูว่าอันไหนดีกว่ากันสมมติผมกดอันนี้ผมไม่อ่านกันโอเคแล้วคุณก็ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นแบบถ้ามีรูปอันนี้คือเป็น image to video ก็คือให้ image แล้วก็ให้วิดีโอแล้วคุณก็ลองเล่นได้จริงๆแล้วเล่นฟรีก็ได้เนาะแบบแต่ก็ก๊อปมาว่าอันไหนดีกว่ากันแล้วให้เหตุผลมาหน่อย ว่าอันไหนคุณชอบอันไหนมากกว่ากันซ้ายหรือขวาอันนี้ก็ยังโค้ดไม่เสร็จสักทีอันนี้คุณก็จะเห็นโค้ดได้แต่ว่ารออันนี้คือมันจะใช้เวลาหน่อยรอจนกว่าเว็บมันจะเรนเดอร์เสร็จขอรอแป๊บอันนี้ก็คือค่อยๆแล้วก็ก๊อปไปอันนี้มันจะเร็วหน่อยเพราะรูปมันหาย have a man standing in the middle อะไรแบบนี้คุณก็ต้องก๊อปให้ทันอะไรแบบนี้คุณก็ก๊อปประมาณนี้แหละก็แบบสกรีนช็อตแล้วก๊อปมาโอเคอย่างเงี้ยเว็บนี้มันเสร็จแล้วสิ่งสำคัญของเว็บเดฟอย่าลืมทดสอบเว็บด้วยเช่นadd something ทดสอบว่ามันใช้งานได้ delete ใช้งานได้ไหมแต่อันนี้เว็บมันง่ายแล้วคุณก็บอกว่าคุณชอบอันไหนมากกว่ากันอันไหนมันน่ารักกว่าอันนี้มันเจนไม่เสร็จสักทีนี่มันเจนแบบไทยสคริปต์เนาะใช้เวลาหน่อยแล้วก็คุณก็ทดสอบได้โอเคอันนี้ใช้งานได้จริงไหมโอเค amazing you did it all ไปอย่างนี้คุณก็แอดทาร์กไปเพิ่มได้ you did it all แล้วก็อันนี้แล้วคุณก็มาเทียบกันระหว่าง2อันนี้คุณคิดว่าไหนมันสวยกว่ากันเราก็มาลองได้นี้ก็ลองแบบนี้ได้หรือว่าลบได้อะไรแบบเนี้ยเว็บเดฟจะได้ทดสอบได้แล้วคุณก็อาจจะบอกอันไหนสวยกว่ากันคุณก็เลือกเนี้ยเล็บดีกว่าอันนี้อาจจะแล้วแต่คุณคุณแล้วก็เขียนอธิบายมาทำไมว่าเลือกอันนั้นคุณก็บอกอันนี้ดีกว่าเนี้ยโอ้ GLM 4.5 เพิ่งออกมาใหม่ดีกว่าคอร์ดโอปัสอีก 4.1 เพิ่งออกมาอย่างที่บอกอันนี้โอปัสเพิ่งออกมาเมื่อวานอะไรแบบนี้อันนี้ดูคิ้วกว่าอะไรแบบนี้นั่นคือการบ้านทั้งหมดที่อยากให้ทำง่ายๆวันนี้อยากให้ลองฝึกแล้วก็เล่นใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้จะได้แบบลองดูจะได้เข้าใจมันมากขึ้นมีใครมีคำถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับการบ้านใช่ครับส่งในทีมเดี๋ยวผมตั้งไว้ให้แล้วก็ถ้าเกิดคิดคำถามผมจะให้เหมือนอีกเซกหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาขอว่าถ้ามีคำถามแบบครีเอทีฟจะให้ extra point 0.5 อะไรประมาณไปลองคิดคำถามแบบร้อนๆอะไรแบบนี้ดูได้โอเคหรือว่าทดสอบเนี้ยไปลองคิดแอปมาดูได้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันอันไหนดีกว่ากัน Amazing you did it อะไรประมาณนี้ก็ลองดูได้เล่นเพิ่มเติมก็ได้โดยเฉพาะพวก image วิดีโออย่างเงี้ยจะได้แบบเล่นฟรีไม่ต้องเสียตังค์กดได้เต็มที่มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับสนใจเรียนแย่เลยได้ครับโอเคครับถ้าไม่มีแล้วก็ข้ามนี้อาจจะประมาณ